พุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสาสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามาเชิญทุกท่านนะคะนอบน้อมกราบพระอาจารย์มหาบุญเลิศชัยถาวรโดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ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 นิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะนะมัตถุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูปัจฉาจารย์ผู้มีเมตตาการุณสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความสว่างไสวแห่งพระสัทธรรมคำสอนความประจักษ์แจ้งแห่งธรรมจงบังเกิดมีในขันธสันดานในจิตใจของญาติธรรมผู้สนใจใกล้ในพระสัทธรรมคำสอนทุกท่านวันนี้ก็มีญาติธรรมในศูนย์ปฏิบัติทั้งลูกเดนแล้วก็แม่ขาวมาร่วมฟังธรรมด้วยทำไมใช้ว่าแค่รู้จริงๆถ้าท่านทั้งหลายตามฟังอยู่ก็จะเข้าใจว่าทำไมแค่รู้ซึ่งบางท่านเพิ่งอ๋อนะบางท่านอ๋อมานานแล้วเพิ่งอ๋อทำไมไม่สอนอย่างนี้ตั้งนานแล้วอาตมาบอกว่าก็ยังไม่ถึงเวลาตัวเองที่จะเข้าใจก็ไม่อ๋อถ้าถึงเวลาก็อ๋อแค่รู้เนี่ยเป็นทั้งหมดของโพธิปักขิยธรรม37ประการไม่ใช่เล็กน้อยนะตั้งแต่สติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดแล้วก็มรรคอริยมรรคมีองค์แปดรวบทีเดียวแค่รู้หรือสักแต่ว่ารู้เพราะนั้นคำนี้ควรที่จะเป็นคำที่ขึ้นใจกับเราในยุคปัจจุบันสำหรับผู้ใคร่ที่จะออกจากทุกข์หรือไปสู่ความหลุดพ้นเพราะว่ามันย่อไม่มีอะไรจะยิ่งกว่านี้แล้วย่อแล้วก็รัดสั้นเพราะนั้นแค่รู้เนี่ยรวบหมดแล้วไม่มากกว่านี้แล้วก็ไม่น้อยกว่านี้แค่รู้นี่พอเพียงแล้วนะวันก่อนเคยพูดว่าแค่รู้ก็จบทุกเรื่องวันนี้ก็พูดอีกว่าทำไมแค่รู้แค่รู้เนี่ยเป็นอย่างไรก็คือแค่รู้เนี่ยมันไม่ต้องมีความจงใจหรือเจตนาหรือเรียกว่ามีตัวตนเพิ่มเข้ามาก็คือให้เป็นโดยธรรมชาติธรรมชาติธาตุแท้ของธรรมชาติเองธรรมชาติธาตุแท้ก็คือในส่วนของชีวิตหรือความเป็นไปที่เรารู้สึกได้อยู่เนี่ยก็มีธาตุเรียกว่าธาตุหรือความเป็นธาตุความเป็นขันธ์ก็เรียกได้ความเป็นธาตุก็เรียกได้เพราะนั้นมีธาตุมีขันธ์มีขันธ์มีธาตุก็คือไม่ใช่เฉพาะคนทั่วไปก็คือพระอรหันต์หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงเรียกว่าเมื่อทรงพระชนอยู่เรียกว่ามีพระธาตุเรียกว่ามีพระในส่วนของขันธ์ก็คือขันธ์หน้าแล้วก็ธาตุก็คือความเป็นธาตุซึ่งความเป็นธาตุแยกให้
ให้มากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ก็ความเป็นธาตุก็คือธาตุหกธาตุหกที่ว่าเนี่ยก็คือมีปฐวีธาตุอาโปเตโชวาโยธาตุทั้งสี่แล้วก็มีอากาศธาตุและก็วิญญาณธาตุซึ่งวิญญาณธาตุเนี่ยเป็นธาตุที่เรียกว่ารู้ธาตุรู้แล้วระหว่างอากาศธาตุกับวิญญาณธาตุมันคล้ายๆกันคล้ายๆกันอย่างไรก็คืออากาศธาตุก็คือเป็นช่องว่างเป็นความว่างเหมือนกันความว่างจับต้องไม่ได้ถ้าจับก็คือได้แค่ลมแต่ความว่างอากาศธาตุเนี่ยช่องว่างจับไม่ได้จึงชื่อว่าเป็นอารูปในส่วนของอารูปฌานเรียกว่าอากาสานัญจายตนะฌานเป็นฌานที่พ้นจากรูปเป็นอรูปฌานใช้อากาศเป็นอารมณ์ได้ก็คืออากาสานัญจายตนะก็คือมีอากาศไม่มีที่สุดเป็นอารมณ์เพราะนั้นในส่วนของอากาศธาตุก็จึงแยกจากวิญญาณธาตุซึ่งวิญญาณธาตุก็เป็นธาตุที่มีความว่างมีความรู้แต่มีความว่างอากาศธาตุเป็นธาตุที่ว่างแต่ไม่มีความรู้ต่างกันเพราะนั้นที่บอกว่าปรับให้กลับสู่สภาพของธาตุเดิมก็คือธาตุเดิมที่รู้เนี่ยก็คือเป็นวิญญาณธาตุไม่ไม่ได้มากไม่ได้น้อยก็คือแค่รู้นั่นคือถ้าถลำรู้หรือเลยจากแค่รู้เนี่ยสักแต่ว่ารู้ก็เรียกว่าเป็นการรู้ที่มีตัวตนขึ้นมาซึ่งมันเฉียดมันเบียดกันนิดเดียวถ้าไม่เข้าใจก็กลายเป็นเรารู้ขึ้นมาเรียกว่ามีผู้รู้ก็ต้องละอีกเพราะนั้นถ้าแค่รู้เนี่ยไม่ต้องละเพราะอะไรเพราะรู้แล้วก็จบกันรู้แล้วก็จบที่ไหนจบที่รู้นั่นแหละซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสในเรียกว่าปายะสูตรว่าปายะเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่าสุตเตสุตตามตังภวิสติเห็นก็สักแต่ว่าเห็นไม่ใช่ฟังก็สักแต่ว่าฟังแปลผิดทิฏเถทิฏฐามตังภวิสติเห็นก็สักแต่ว่าเห็นมุตเตมุตตามตังภวิสติก็คือรับรู้ก็สักแต่ว่ารับรู้วิญญาเตวิญญาตามตังภวิสติรู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้งซึ่งรู้แจ้งก็เป็นส่วนของวิญญาณเพราะนั้นตาหูตาจมูกลิ้นกายใจเพราะนั้นรวบทั้งหมดเลยก็คือสักแต่ว่าเพราะนั้นสักแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยใช้ว่าแค่รู้คำเดียวความหมายอันเดียวกันไม่ใช่ต่างกันเพราะนั้นแค่รู้เนี่ยจบทุกเรื่องก็คือไม่มากกว่านี้แล้วไม่น้อยกว่านี้แล้วมีอะไรปรากฏขึ้นมาก็แค่รู้ถ้าทันแล้วเนี่ยก็จะสามารถเห็นธรรมโดยประจักษ์แจ้งตรงหน้าเลยว่าแค่รู้เนี่ยมันจบตรงหน้าเลยเห็นทางตาก็จบได้ยินทางหูก็จบได้กลิ่นทางจมูกก็จบรู้รสทางลิ้นก็จบรู้กายสัมผัสก็จบรู้ใจนึกคิดก็จบเรียกว่าจบทุกการเป็นไปเพราะฉะนั้นแค่รู้เนี่ยจบทุกเรื่องเคยกล่าวแล้วทีนี้วันนี้ก็เน้นย้ำอีกว่าทำไมต้องรู้ทำไมต้องแค่รู้เพราะว่าโดยมากหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ธรรมแล้วทรงนำมาตรัสสอนยุคเรียกว่ายุคพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนธรรมไม่ยากก็ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงท่านตรัสในส่วนของปฐมเทศนาหรือธรรมจักรกับปวัตตนสูตรว่ายะถาภูตัง
ญาณทัสสนังในอะไรติปริวัตตังทวาทสากาลังก็คือในปริวัติสามอาการ12ก็คือให้รู้เห็นตามความเป็นจริงทีนี้ทรงตัดย้ำอีกทีหนึ่งในส่วนของอนัตตลกนสูตรในอนัตตลกนสูตรทรงย้ำอีกทีหนึ่งว่าเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตตพังพึงเห็นทรงชี้หรือทรงเรียกว่าเน้นย้ำให้ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ว่าให้พึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่าอะไรว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัตสมิเราไม่เป็นนั่นนะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่อัตตาของเราในอะไรในขันธ์ห้าเพราะนั้นสรุปว่าที่เป็นไปอยู่เนี่ยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจคือชีวิตที่เป็นไปอยู่ถ้าว่ารู้เห็นตามความจริงอย่างที่พระธรรมารเจ้าทรงตรัสเรียกว่าพึงเห็นด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่าคือตรงนี้จะเป็นวิปัสสนาก็คือพึงเห็นก็คือทัตตพังเห็นด้วยอะไรสัมมปัญญายะก็คือด้วยปัญญาชอบยถาภูตังตามความเป็นจริงเอวะเมตังอย่างนี้ว่าก็เนตังมะมะเนโสมัตตมินะเมโสอัตตาในขันธ์ทั้งห้าว่านั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นไม่ใช่อัตตาของเราก็คือรูปก็ไม่ใช่เวทนาก็ไม่ใช่สัญญาก็ไม่ใช่สังขารก็ไม่ใช่วิญญาณก็ไม่ใช่เพราะนั้นในส่วนของเราที่เป็นชาวพุทธควรที่จะเรียกว่าลึกซึ้งกับธรรมที่ชื่อว่าขันธ์ห้านี้ถ้าไม่เข้าใจขันธ์ห้าก็จะมุ่งไปสู่ขันธวิมุตติไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่รู้จักสมมุติขันธ์ห้านี้เป็นสมมุติทั้งสิ้นนะมันกระดิกขึ้นมานิดหนึ่งก็คือสมมุติกระดิกขึ้นมาจากอะไรกับเพิ่มขึ้นมาจากอะไรก็คือจากวิมุตติเพราะนั้นถ้าไม่รู้จักการกับเพิ่มก็จะไม่เห็นว่ากับเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ดับไปไหนไปสู่ความที่เรียกว่าพ้นจากสมมุตินั้นก็คือวิมุตติซึ่งตรงนี้ก็อ้างพระเทรีกล่าวว่าทุกขเมวะหิสัมโพธิทุกขังเตติเวทิจะนัญญตระทุกขังสัมโพธินัญญตระทุกขังนิรุจฉันติก็คือทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกเท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกเท่านั้นที่ดับไปนอกจากทุกแล้วนัญญตระทุกขานอกจากทุกแล้วไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกแล้วไม่มีอะไรดับก็คือท่านกล่าวสมบูรณ์ในสองธรรมชาติที่เป็นทุกข์กับธรรมชาติที่ไม่ทุกข์ธรรมชาติที่ไม่ทุกข์ก็คือไม่เกิดไม่ดับธรรมชาติที่เป็นทุกข์ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพราะฉะนั้นเมื่อเราจับหลักได้เข้าใจตามความจริงได้เนี่ยก็จะไม่สับสนในธรรมของพระพุทธเจ้าถ้าจะรู้ธรรมเห็นธรรมตามความเป็นจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วก็คือไม่พ้นจากการเห็นความจริงก็คือทุกข์กับสิ่งที่เรียกว่าไม่ทุกข์นั่นเองแล้วอะไรที่ชื่อว่าเป็นทุกข์ก็คือขันธ์ห้าทรงตรัสว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นทุกข์โดยธรรมชาติเขาเองนะไม่ใช่ว่าเป็นทุกข์แก่ใครเป็นทุกข์ก็คือมีความเกิดชาติปิทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์นี่คือทุกข์อะไรทุกข์โดยธรรมชาติ
ทั่วถึงกันทั้งสิ้นเรียกว่ารับทั่วกันคือไม่ว่าใครนะก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนถึงปุถุชนนะก็คือรับทั่วกันคือมีความเกิดความแก่ความตายของขันธ์ห้าเองไม่ใช่ของใครนะเพราะนั้นตราบใดที่มีขันธ์ห้าอยู่ห้ามไม่ได้ไม่ให้เกิดห้ามไม่ได้ไม่ให้แก่ห้ามไม่ได้ไม่ให้ตายเพราะนั้นการที่เห็นตามความจริงว่าขันธ์ห้าเนี่ยเขาเกิดแก่ตายไม่ใช่เราทีนี้คนทั่วไปก็เข้าใจผิดว่าชาติปิทุกขาเนี่ยแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ก็ไปเหมาว่าเราเกิดจริงๆไม่ใช่เราเพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่าคนไม่ได้ตรัสว่าชาติปิทุกขาแม้ความเกิดเนี่ยไม่ได้ตรัสว่าแม้คนเกิดก็คือแม้ความเกิดคือสภาวะธรรมที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยก็คือขันธ์ห้าเนี่ยเกิดทางตาก็คือเกิดตั้งทางตาก็คือมีความคล่ำคล้าพ่วงด้วยและก็ดับสลายทางตาเรียกว่าดับหรือภาษาเราก็คือมรณะหรือตายเพราะนั้นเกิดตั้งดับก็คือเกิดตั้งดับก็เกิดทางตาตั้งทางตาดับทางตาเกิดทางหูตั้งทางหูดับทางหูเกิดทางจมูกเกิดทางลิ้นเกิดทางกายเกิดทางใจก็เหมือนกันเกิดตั้งดับเหมือนกันเพราะนั้นการเกิดตั้งดับของขันธ์ห้าเองเนี่ยเป็นสภาพที่เรียกว่าทุกข์เพราะว่าไม่มีขึ้นคือไม่มีก็คือมันว่างอยู่ก่อนแล้วก็เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปการเป็นเช่นนี้เรียกว่าสภาพที่เรียกว่าทุกข์สัพเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ทนยากสังขารทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นรูปธรรมและเป็นรูปธรรมหรือกายและใจเนี่ยทั้งสิ้นเป็นทุกข์เพราะว่าทนอยู่ไม่ได้ทำไมทนอยู่ไม่ได้เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปเพราะฉะนั้นเราอย่าเข้าใจผิดว่าที่บอกว่าเกิดเนี่ยเราเกิดแก่คือเราแก่ตายคือเราตายถ้าเห็นความเป็นจริงว่าแค่ขันธ์ห้าเนี่ยมันทั่วถึงกันแม้แต่พระอรหันต์เองก็มีเช่นนี้มีความเกิดความแก่ความตายของขันธ์ห้าเองแต่ทำไมถึงท่านไม่รับผลด้วยต่างกับปุถุชนปุถุชนก็คือเกิดก็เราเกิดนะเนี่ยยุ่งตรงนี้แก่ก็คือเราแก่ตายก็คือเราตายเพราะอะไรเพราะอุปทานในขันธ์ทั้งห้าปัญจุปาทานขันธาพระธรรมราชาตรัสว่าสังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขานี่ก็คือเน้นย้ำว่าที่ทุกแล้วก็กระเทือนถึงใจเนี่ยเพราะเหตุอะไรเพราะว่าสังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาเพราะว่าโดยย่อแล้วการเข้าไปอุปทานที่ว่าเกิดแก่ตายของขันธ์ทั้งห้าเนี่ยว่าเป็นเราเนี่ยคือตัวทุกข์ที่มันเดือดร้อนอยู่ที่หาทางดับทุกข์กันเนี่ยก็คือเพราะตรงนี้แต่ถ้าว่าเป็นแค่ขันธ์ห้าเกิดแก่ตายของขันธ์ห้าเองไม่มีใครเดือดร้อนเพราะว่าเขาก็เป็นของเขาอยู่เช่นนั้นก็คือเกิดทางตาตั้งทางตาดับทางตาเกิดแก่ตายเกิดทางไหนก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อเราชัดเจนตรงนี้เราจะแยกออกว่าห้ามแม่ขันธ์ห้าเกิดไม่ได้ห้ามแม่ขันธ์ห้าเรียกว่าห้ามคลาดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ห้ามแม่ขันธ์ห้าแตกสลายไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นของเขาอยู่เช่นนั้นถึงแม้ว่าผู้นั้นรู้ธรรมเห็นธรรมถึงที่สุดจิตหลุดพ้นแล้วก็ตามก็ปฏิเสธความจริงนี้ไม่ได้เพราะนั้นความจริงนี้ก็ยังเป็นอยู่เช่นนี้ตั้งแต่ปุถุชนจนถึงพระอรหันต์เป็นเสมอกันเรียกว่าขันธ์ห้าเกิดแก่ตายแต่ว่าต่างกันตรงไหนต่างกันที่ว่าอุปทานปุถุชนทั่วไปก็เข้าไปอุปทานในขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นเราเกิดที่ปรากฏขึ้นมาถามว่าใครเห็นเราเห็นได้ยินใครได้ยินเราได้ยินเพราะนั้นเมื่อเป็นเจ้าของปรากฏการณ์นี้แล้วก็มีผู้เกิดมีผู้แก่มีผู้ตายซึ่งหลายท่านก็เพิ่งเข้าใจนะว่าฉัน
ตั้งใจว่าจะบำเพ็ญบุญกุศลเพื่อเป้าหมายไปสู่ความสวัสดีก็คือสุคติอย่างน้อยก็ดีกว่าไปทุกขติถ้าได้มากกว่านั้นก็ยิ่งดีก็คือไปถึงพระนิพพานพอมาเห็นความจริงของขันธ์ห้าว่าไม่มีเราเลยโครงการที่ว่านี้ก็ถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติเลยเรียกว่ายกเลิกตอนไหนตอนที่เห็นว่าขันธ์ห้ามันไม่ใช่เรานั่นแหละใครยกเลิกใครยกเลิกก็จิตที่หลงนั่นแหละยกเลิกมันกลายเป็นจิตที่รู้ขึ้นมาจิตที่รู้ก็มีวิชาเห็นตามความจริงรู้เห็นตามความจริงนี่แหละก็ทำให้ยกเลิกโครงการที่ว่าจะทำโน่นทำนี่เพื่อบุญกุศลโยมบอกว่าจะรักษาศีลอาตมาถามว่าถ้าไม่มีเราแล้วใครรักษาแล้วที่รักษาอยู่ถามว่ามันสมบูรณ์จริงไหมโดยมากก็ไม่จริงปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพอเผลอแล้วก็ตบเปี้ยเข้าไปตบยุงเพราะนั้นมันมีอะไรมันมีตัวตนแล้วตัวตนที่รักษาจะให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ไม่ได้เลยทีนี้ความเป็นโสดาบันก็สมบูรณ์ขึ้นมาหน่อยในส่วนศีลห้าแต่ผลสุดท้ายก็ยังไม่ชื่อว่าอธิศีลเพราะว่าอธิศีลเป็นศีลที่เรียกว่ายิ่งแล้วอะไรเล่าที่เป็นอธิศีลก็คือจิตที่ปกตินั่นเองคือศีลที่ว่าอธิศีลสิกขาจิตที่ตั้งมั่นนั้นเรียกว่าอธิจิตตสิกขาก็คือจิตที่ตั้งมั่นก็คือความเป็นสมาธิของจิตจิตที่เห็นความเป็นจริงรู้เห็นตามความเป็นจริงที่ว่าเนี่ยรู้เห็นตามความจริงในสภาพธรรมทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าอธิปัญญาเพราะนั้นถึงพร้อมด้วยอธิศีลอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาตรงนี้จะเข้าสู่อริยมรรคอริยผลขึ้นมาได้ถ้าไม่งั้นมัวสารวนที่จะไปรักษาศีลเจริญสมถะเจริญวิปัสสนาอะไรที่ว่ายุ่งทั้งหมดเลยเพราะเอาตัวตนก็ไปทำเมื่อรู้เห็นตามความจริงว่าศีลแท้สมาธิแท้ปัญญาแท้รวมที่ใจรวมที่จิตอย่างเดียวเรียกว่าเป็นมรรคจิตเนี่ยเรียกว่าไม่ยากแล้วไม่ยากใกล้ต่อเป้าหมายคือความหลุดพ้นแล้วถ้าไม่อย่างนั้นมันไม่รู้ต่อปีไหนนะไม่รู้ต่อชาติไหนด้วยว่ามันจะหลุดพ้นเพราะอะไรมันหลงเอาตัวตนเข้าไปปฏิบัติเอาตัวตนเข้าไปทำเอาตัวตนเข้าไปรักษาเพราะฉะนั้นเมื่อรู้เห็นตามความจริงเช่นนี้ก็จะไม่ยุ่งยากแล้วแค่รู้เห็นตามความจริงเนี่ยมันเป็นทั้งหมดแล้วก็คืออธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาก็แค่รู้เนี่ยตัวแค่รู้เนี่ยเป็นทั้งหมดทำไมถึงแค่รู้เพราะเป็นทั้งหมดเป็นทั้งสติปัฏฐานสี่เป็นทั้งสัมมาปัฏฐานสี่เป็นทั้งอิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคเมืองแปดพร้อมพลั่งด้วยการแค่รู้เพราะนั้นแค่รู้ที่ว่าหรือสักแต่ว่ารู้ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนเนี่ยเรียกว่าเป็นอริยมรรคแล้วก็ยังผลเกิดขึ้นก็เป็นอริยผลแล้วก็ถึงที่สุดก็คือพระนิพพานก็คือวิมุตติเพราะนั้นในส่วนนี้ถ้าเข้าใจผิดเพี้ยนก็ยากมากสำหรับเราผู้มุ่งหวังที่จะสู่ความหลุดพ้นก็จับผิดจับถูกตะครุบผิดตะครุบถูกไม่อาจที่จะเจอเป้าหมายเพราะว่าเดินผิดก็คือมรรคที่ว่าเนี่ยเรียกว่าผิดมรรคไม่ใช่เป็นสัมมามรรคเป็นมิจฉามรรคก็คือเอาตัวตนเข้าไปทำเนี่ยเป็นมิจฉามรรคทันทีแต่ว่าถ้าไม่มีตัวตนคือแค่รู้เนี่ยเป็นสัมมามรรคทันทีสัมมามรรคเป็นสัมมามรรคสัมมามรรคหรือมัชฌิมาปฏิปทาเมื่อเป็นสัมมามรรคก็เป็นสัมมาญาณะเมื่อเป็นสัมมามรรคก็เป็นสัมมาญาณะก็คือเป็นความรู้ที่ถูกต้อง
เมื่อมีสัมมาญาณะก็มีสัมมาวิมุตติตามมาทำให้สัมมัปปทานสัมมัตต10ก็คือตั้งแต่มรรคมีองค์8แล้วก็สัมมาญาณะแล้วก็สัมมาวิมุตติมีอีก2พ่วงกันมาด้วยสมบูรณ์เลยสมบูรณ์แบบตรงที่ว่าแค่รู้เพราะนั้นเคยพูดว่าแค่รู้เนี่ยเริ่มต้นก็แค่รู้ท่ามกลางก็แค่รู้ที่สุดก็แค่รู้ปริยัติก็แค่รู้ปฏิบัติก็แค่รู้ปฏิเวทก็แค่รู้แล้วปริยัติคืออะไรก็คือรู้อริยสัจสี่นี่คือปริยัติจะรู้มากกว่านี้ก็ไม่พ้นอริยสัจสี่จะรู้84,000 นามขันธ์ก็ไม่พ้นอริยสัจสี่จะรู้อภิธรรมบ้างบาลีบ้างจบปต9หรือจบไหนก็ตามไม่พ้นอริยสัจสี่ถ้าว่าโดยปริยัติคือรู้อริยสัจสี่ปฏิบัติคืออะไรก็คือกิจที่ทำต่ออริยสัจสี่ก็คือทุกข์ควรรู้สมุทัยควรละนิโรธาทำให้แจ้งมรรคควรเจริญแล้วก็ปฏิเวทก็คือกัตตญาณปริยัติก็คือสัจจญาณปฏิบัติก็คือกิจญาณปฏิเวทธรรมก็คือกัตตญาณก็คือรู้ว่าอะไรทุกข์ควรรู้แล้วสมุทัยควรละแล้วมรรคนิโรธาควรทำให้แจ้งแล้วมรรคควรเจริญแล้วเพราะฉะนั้นในส่วนสัจจญาณพ้นจากรู้ไหมก็ไม่พ้นกิจญาณก็คือไม่พ้นจากรู้อีกแล้วกัตตญาณก็ไม่พ้นจากรู้อีกเพราะนั้นมันมีญาณะพ่วงท้ายอยู่เสมอกิจญาณรู้ว่าไม่ใช่สัจจญาณรู้ว่าความจริงนี้คืออะไรก็คืออริยสัจสี่นี่คือทุกข์นี่คือสมุทัยนี่คือนิโรธนี่คือมรรคนั่นคือสัจจญาณก็คือปริยัติก็คือ4เรื่องนี้พอแล้วไม่ต้องยุ่งยากเราจะพุทธรู้แค่นี้พอเพียงแล้วไม่ต้องปริยัติอะไรให้มากฉันจำไม่ได้หรอกเจ้าค่ะจำไม่ได้ก็เอาแค่นี้พอว่านี่คือทุกข์นี่คือสมุทัยนี่คือนิโรธนี่คือมรรคพอแล้วแค่นี้พอแล้วก็ปฏิบัติทำอย่างไรก็คือกิจญาณก็คือรู้ว่าควรทำอย่างไรทุกข์ควรรู้สมุทัยควรละนิโรธาทำให้แจ้งมรรคควรเจริญเพราะนั้นในกิจ4เรื่องเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่รู้นั่นแหละก็คือรู้ว่าควรทำอย่างไรก็ทุกควรรู้การที่รู้ทุกหรือว่าแค่รู้เนี่ยแหละก็คือเป็นการละสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ก็คืออวิชชาเป็นต้นเพราะนั้นพอรู้ปรากฏขึ้นมาอวิชชาก็หายหน้าไปทันทีไม่ต้องไปไล่ไม่ต้องไปตะเพิดหรือเพิกถอนอะไรนะไม่ต้องไปละไปกำจัดอวิชชาแค่รู้ขึ้นมาเนี่ยอวิชชาหายหน้าไปเลยแล้วเมื่อสมุทัยคืออวิชชาตัณหาอุปาทานเป็นต้นไม่อยู่สภาพที่ปรากฏก็ตรงหน้าก็คือนิโรธะคือความดับทุกข์เพราะนั้นมรรคเป็นผู้รู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธตัวเขาเองก็จะเดินตัวเขาเองเพราะนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องยุ่งยากเป็นเรื่องซับซ้อนแค่รู้ขึ้นมาเนี่ยแค่รู้ปรากฏขึ้นมากิจทั้ง4ของอริยสัจก็สมบูรณ์เลยเรียกว่าทุกข์ได้รู้ขณะที่มรรคได้เดินเครื่องเนี่ยก็ทุกข์ก็ได้รู้หรือว่าได้ทำกิจในส่วนของทุกขสัจเรียกว่าปริญญายังก็คือในส่วนทุกเนี่ยอิตังทุกขังปริญญายังก็คือความจริงอันประเสริฐคือทุกนี้พึงรู้หรือควรรู้เพราะนั้นก็ใครรู้ไม่ใช่เรารู้ทีนี้ที่ไปปฏิบัติก็พยายามเอาเราเนี่ยรู้มันก็เลยยุ่งมันไม่มีเราตั้งแต่ต้นแล้วใครรู้ก็คือมรรคเป็นผู้รู้ทีนี้มรรคต้องประกอบด้วยจิตเรียกว่ามรรคจิตที่ทำงานตรงนี้เรียกว่าแค่รู้นี่แหละมรรคจิตทำงานเพราะนั้นมรรคจิตทำงานก็แค่รู้อะไรรู้ทุกข์ขณะที่รู้ทุกข์ละสมุทัยไปพร้อมเลยขณะที่รู้ทุกข์ละสมุทัยก็ทุกข์ไม่อยู่แล้วก็เป็นอะไรนิโรธก็ปรากฏเพราะนั้น
ไม่ใช่4 เรื่องทำคนละ4 ตอนหรือ4 ขณะคือขณะเดียวกันเลยไม่ใช่คนละสเต็ปแต่อันเดียวกันเลยทั้งเจริญมรรครู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธเป็นอันเดียวกันเรียกว่าขณะจิตเดียวนั่นแหละเพราะนั้นขณะจิตเดียวที่พร้อมทั้งของมรรคเนี่ยหรืออริยมรรคเนี่ยหรืออธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาที่รวมศูนย์ที่จิตเนี่ยเรียกว่าพร้อมพรั่งขณะจิตเดียวเท่านั้นแหละโครงเดียวเท่านั้นแหละถึงที่หมายเลยไม่ต้องยุ่งยากเลยเพราะนั้นเมื่อถึงที่หมายตรงนี้เรียกว่าปฏิเวทธรรมก็เรียกว่ากัตตญาณทุกคนรู้ได้รู้แล้วสมุทัยควรละแล้วนิโรธควรทำให้แจ้งแล้วมรรคควรเจริญได้เจริญแล้วเพราะนั้นปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสมบูรณ์พร้อมแค่รู้นี้เท่านั้นเองเพราะนั้นแค่รู้ทำไมต้องแค่รู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในพายสูตรแต่ปัจจุบันเนี่ยใช้คำที่เรียกว่าพอเข้าใจกันได้ในภาษาของเราก็คือแค่รู้หรือสักแต่ว่ารู้ก็คืออันเดียวกันไม่ใช่คนละอันถ้าว่ามาแต่งตั้งหรือบัญญัติขึ้นเองไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้สอนมาและปัจจุบันใช้กันอย่างแพร่หลายบางอาจารย์ก็บอกว่าพ้นทุกข์ได้เพราะรู้นี่คือชัดเจนมากไม่มีอย่างอื่นนะแค่รู้เนี่ยพ้นทุกข์ได้แค่รู้นี่จบทุกเรื่องก็คือแค่รู้ทางตาเนี่ยก็จบทางตาแค่รู้ทางหูก็จบทางหูแค่รู้ทางจมูกก็จบทางจมูกแค่รู้ทางลิ้นก็จบทางลิ้นแค่รู้ทางกายก็จบทางกายแค่รู้ทางใจก็จบทางใจแค่รู้อย่างเนี้ยจบทุกเรื่องจบทุกอย่างที่ปรากฏไม่มีเราไม่มีของเราจึงเป็นเรียกว่าเห็นอย่างตรงแท้ตามความเป็นจริงเช่นนั้นแค่รู้เนี่ยก็เห็นประจักษ์แจ้งความเป็นจริงเช่นนั้นจึงไร้ซึ่งตัวตนกลับคืนสู่สภาพเดิมแห่งธรรมชาติเรียกว่าวิมุตติธรรมหรืออมตะธรรมอมตะธาตุได้ซึ่งทั้งหมดก็เป็นแค่ธาตุถ้าพูดถึงธาตุปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุทั้งหมดแห่งธาตุนี้เรียกว่าเป็นธาตุสี่ที่จับต้องได้นะธาตุทั้งสี่และธาตุที่5เนี่ยเรียกว่าอากาศธาตุจับต้องไม่ได้ที่จับได้เนี่ยแค่ลมเพราะนั้นอากาศธาตุมีไว้ทำไมเพราะว่าธาตุทั้ง4ทำงานถ้าไม่มีอากาศธาตุทั้ง4ทำงานไม่ได้หายใจเข้าได้อย่างไรถ้าไม่มีช่องว่างทานข้าวไปได้ไงดื่มน้ำไม่ได้ไงเพิ่มธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเข้าไปไม่ได้ถ้าไม่มีอากาศธาตุคือช่องว่างนี้เพราะนั้นอากาศธาตุทำให้ธาตุทั้ง4ทำงานได้อยู่แต่ว่าถ้าไม่มีธาตุที่6เรียกว่าจะรู้เรื่องอะไรไหมธาตุที่6ก็คือวิญญาณธาตุที่ว่าเนี่ยก็คือแค่รู้นั่นแหละเพราะธรรมชาติธาตุรู้เนี่ยเขาไม่มีมากกว่านั้นเขารู้ไม่มีไม่มีเพราะว่าเขาทำงานโดยเอกเทศต่างกับวิญญาณธาตุซึ่งวิญญาณธาตุเนี่ยต้องอาศัยรูปเขาเกิดได้เพราะมีรูปขันธ์เวทนาความรู้สึกสัญญาความจำได้สังขารการปรุงก็คือการคิดเพราะนั้นเขาอาศัยรูปเวทนาสัญญาสังขารเขาจึงเกิดขึ้นมาได้วิญญาณปัจจยานามรูปังวิญญาณเป็นปัจจัยทำให้นามรูปมีความหมายขึ้นมาเพราะว่าวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงเกิดนามรูปเป็นปัจจัยก็ทำให้วิญญาณเกิดอีกมันสลับไปสลับมาอยู่ตรงนี้เรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ยก็คืออาศัยกันถ้าไม่มีวิญญาณขันธ์ก็คือขันธ์ที่ว่าธรรมชาติที่รู้แจ้งทางทวารทั้ง6เนี่ยไม่มีเพราะนั้นการเกิดการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดไม่ได้เพราะนั้นการรู้ตรงนี้จิตตรงนี้เรียกว่าเกิดดับแต่มีจิตที่ไม่เกิดดับอีกจิตที่ไม่เกิดดับคือเป็นธรรมชาติที่พ้นจาก
ขันธ์แล้วอยู่ตรงไหนก็คือวิญญาณธาตุเนี่ยวิญญาณธาตุเป็นธาตุที่ไม่เกิดดับเรียกว่าเป็นจิตเดิมแท้ก็ได้เป็นใจก็ได้เป็นใจที่เป็นอมตะเป็นจิตที่เป็นอมตะไม่ตายเพราะไม่เกิดถามว่าก่อนที่จะขันธ์ห้าเกิดใครรู้ก็คือวิญญาณธาตุเนี่ยรู้แล้วขณะขันธ์ห้าทำงานอยู่ใครรู้ก็วิญญาณธาตุเนี่ยรู้ขณะที่ขันธ์ห้าดับไปแล้วก็คือวิญญาณขันธ์ดับไปหมดความรู้สึกทางตาไปแล้วทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจไปแล้วใครรู้เรื่องนี้อยู่ก็วิญญาณธาตุเพราะนั้นวิญญาณธาตุเป็นจิตเดิมแท้หรือเป็นธรรมชาติธาตุรู้ที่มาพร้อมกับธาตุทั้งห้าที่ว่านี้เขาไม่เกิดเพราะว่าอะไรที่เกิดเขาก็รู้อะไรที่ดับเขาก็รู้แสดงว่าเขาไม่เกิดตั้งแต่ต้นแล้วก็ไม่ดับไปเพราะนั้นจึงเป็นธาตุอมตะซึ่งเป็นธาตุอมตะตรงนี้เรียกว่านิพพานธาตุก็ได้เป็นอมตะธาตุก็ได้เพราะนั้นธาตุรู้ตรงนี้ก็เป็นอันเดียวกันเพราะว่าพ้นจากสังขารเป็นวิสังขารในส่วนของวิสังขารเรียกได้หมดเรียกได้ว่าเป็นส่วนของอมตะธาตุก็ได้เพราะว่าไม่ถูกปรุงแต่งไม่เกิดไม่ดับเป็นสิ่งที่ไม่ถูกปรุงแต่งแล้วก็เป็นวิสังขารก็ได้หรืออสังคตะธรรมก็ได้เพราะนั้นในส่วนของธรรมที่ว่าเมื่อกี้ที่ภิกขุณีได้แจงขึ้นมาเมื่อกี้ว่าทุกเท่านั้นเกิดขึ้นทุกเท่านั้นตั้งอยู่ทุกเท่านั้นดับไปก็คือเป็นเรื่องของขันธ์ห้าแต่พ้นจากขันธ์ห้าแล้วเนี่ยก็คือเป็นวิญญาณธาตุหรือธาตุรู้เนี่ยหรือเป็นวิสังขารเนี่ยหรือเป็นนิพพานธาตุเนี่ยเป็นอมตะธาตุเนี่ยไม่มีเกิดไม่มีดับเพราะนั้นพ้นจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับเพราะนั้นมีสภาพธรรมนี้อยู่ที่ไม่เกิดไม่ดับก็คือเขารู้อยู่อย่างเนี้ยใครจะว่าอย่างไรเขาก็รู้อย่างนี้แต่ว่าเพราะองค์ความรู้ไม่พร้อมพรั่งเขาก็เลยถูกอวิชชาครอบงำได้แต่เมื่อไหร่องค์ความรู้ที่ว่ารู้เห็นตามความจริงอย่างนี้อยู่เรื่อยจนองค์ความรู้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์เรียกว่าปัญญาสมบูรณ์วิชาสมบูรณ์สิ่งที่ตามมาเขาก็หลุดพ้นจากการครอบงำของอวิชชาเรียกว่าเป็นธรรมชาติที่เป็นวิมุตติหลุดพ้นจากความเรียกว่าถูกหลอกด้วยอำนาจของอวิชชาได้อีกเพราะนั้นจิตที่ถึงความเป็นวิมุตติเรียกว่าเป็นจิตที่พ้นจากสังขารเป็นจิตตวิสังขารเพราะนั้นพูดถึงจิตไม่ใช่แค่ในขันธ์ห้าเพราะนั้นพ้นจากขันธ์ห้าก็มีจิตเรียกว่าจิตตวิสังขารเป็นจิตที่ไม่เกิดไม่ตายไม่เกิดไม่ดับไปด้วยแต่จิตที่เกิดดับที่รับรู้อยู่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นจิตในขันธ์เป็นวิญญาณขันธ์ซึ่งก็เรียกว่าจิตด้วยแต่ว่าจิตเนี่ยเป็นจิตตสังขารพ้นจากจิตตสังขารเป็นจิตตวิสังขารวิสังขารกตังจิตตังอนานังกายมัจจกาจิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้นี้พระธรรมเจ้าทรงเห็นครั้งแรกทรงประจักษ์แจ้งความจริงนี้ครั้งแรกว่ามีจิตที่พ้นจากสังขารเรียกว่าเป็นจิตตวิสังขารเป็นจิตที่ไม่เกิดไม่ดับเป็นจิตที่เป็นอมตะอยู่เช่นนี้เพราะนั้นการถึงความเป็นเช่นนี้ของผู้ที่เห็นจึงเรียกว่าพ้นตายเพราะว่าไม่มีเกิดไม่มีตายเพราะเนื้อแท้เป็นเช่นนั้นเองแต่ถ้ามายุ่งอยู่กับสังขารเนี่ยพ่วงไปกับสังขารเกิดก็ไปยุ่งกับสังขารเรียกว่าเกิดตายไปกับสังขารแล้วเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นเพราะว่าไปยุ่งอยู่กับสังขารเพราะนั้นหยุดยุ่งกับสังขารหยุดแทรกแซงสังขารก็คือขันธ์ห้านั่นแหละก็คืออย่าไปยุ่งกับขันธ์ห้าอย่าไปแทรกแซงขันธ์ห้าอย่าไปเรียกว่าก้าวกายขันธ์ห้าปล่อยให้เป็นขันธ์ห้าโดยธรรมชาติเองเพราะนั้นผลสุดท้ายพระอรหันต์ท่านพ้นจากอุปทานในขันธ์ทั้งห้าก็คือไม่ยุ่งไม่อุปทานไม่ทำอะไรกับขันธ์ทั้งห้าขันธ์ทั้งห้ายังเป็นไปอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วไม่ใช่นะไม่ใช่พระ
พระเรียกว่าทองเหลืองหรือพระอิฐพระปูนที่ไม่รู้เรื่องพระหลานท่านรู้เรื่องรู้ดีกว่าคนทั่วไปแต่ท่านไม่ถูกปรุงอีกไม่ถูกเรียกว่าถูกทำให้ปั่นป่วนได้อีกจิตเข้าสู่เรียกว่าเป็นจิตตวิสังขารไม่อาจปรุงแต่งได้อีกนั่นชื่อว่าผลจิตที่เป็นวิมุตติก็เป็นจิตเดียวกับจิตตวิสังขารเพราะนั้นจิตที่พ้นจากอวิชชาก็เป็นจิตตวิมุตติหรือเป็นโลกุตละจิตก็ได้เป็นจิตที่อยู่เหนืออารมณ์อยู่เหนือโลกเพราะนั้นจิตนี้ไม่เกิดไม่ตายถ้าจิตที่เกิดตายก็คือจิตตสังขารถ้าจิตใดเกิดได้จิตนั้นก็ตายได้แต่จิตที่ไม่เกิดก็เป็นจิตที่ไม่ตายเมื่อเป็นเช่นนี้ผู้ที่เห็นความจริงเช่นนี้ประจักษ์แจ้งก็ยุติการทำทุกอย่างเรียกว่าจบภารกิจกิจที่ควรทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อการทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีกขีณาชาติชาติสิ้นแล้ววุติตังพรหมจริยังพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกตังการะนิยังก็คือกิจอื่นที่ควรทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีกเรียกว่าจบกิจเราได้ยินว่าเขาจบจิตกันเขาจบตรงนี้จบตรงที่ว่าไม่มีเราในขันธ์หน้าเนี่ยก็เกิดยุติกันก็คือไม่อุปทานในขันธ์ทั้งห้าขันธ์ทั้งห้าก็ยังทำงานอยู่เรียกว่าเป็นขันธ์ห้าล้วนๆเป็นปัญจขันธาพระอรหันต์ท่านก็เป็นเช่นนั้นเรียกว่ามีขันธ์ห้าล้วนๆหรือมีธรรมชาติของธรรมเป็นไปอยู่เรียกว่าไม่มีการแปดเปื้อนด้วยอะไรอีกเรียกว่าไม่มีเราเข้าไปผสมลงเรียกว่าไม่มีเราเข้าไปผสมลงก็เป็นธรรมชาติล้วนๆเป็นไปอยู่เรียกว่าไหลไปอยู่ทำไหลไปอยู่ก็คือยุติกันเมื่อไหร่ยุติกันเมื่อขันธ์หน้าแตกสลายถึงที่สุดนั่นแหละก็คือเรียกว่าดับขันธปรินิพพานแต่ถ้ายังไม่ดับขันตรงนี้เรียกว่าปรินิพพานเฉยๆพระธรรมเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อถึงที่สุดก็จะเรียกว่าดับตรงหน้าก็คือปรินิพพานปรินิพพานนี่ไม่ได้แปลว่าตายก็แปลว่าดับอะไรอวิชชาดับตัณหาดับอุปทานดับภพดับชาติดับเป็นต้นเรียกว่าปรินิพพานคือดับรอบตั้งแต่อวิชชาตัณหาอุปทานตั้งแต่อวิชชาสังขารเป็นต้นไปทั้งหมดของกระบวนการของปฏิจจ์ทั้งสิ้นที่ก่อให้เกิดทุกข์ดับก็เรียกว่าดับรอบปรินิพพานแต่เมื่อขันธ์ห้าทำงานอยู่จะไม่ชื่อว่าดับขันธปรินิพพานแต่เมื่อขันธ์ห้าได้ดับสุดท้ายแล้วเรียกว่าดับขันธปรินิพพานพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานพระอรหันต์ดับขันธปรินิพพานใช้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแค่รู้นี้สมบูรณ์แล้วทุกเรื่องอย่าไขว้เขวไม่อาจทำอะไรให้มากกว่านี้ไม่อาจที่จะเรียกว่าน้อยกว่านี้แค่รู้นี่พอดีแล้วพอดีเป็นมัชฌิมาเป็นทั้งหมดเป็นทั้งเริ่มต้นท่ามกลางที่สุดเป็นทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทไม่ได้มากกว่านี้ไม่ได้น้อยกว่านี้ถ้าเข้าใจเช่นนี้เราจะพุทธเรียกว่ายุติการเกิดได้เลยทุกท่านเลยที่รู้เห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้ก็คือไม่เกิดอีกไม่เกิดอีกเพราะมันไม่มีเราตั้งแต่ต้นเห็นตามความเป็นจริงว่ามันไม่มีเราและถามว่าใครเกิดอีกใครแก่อีกใครตายอีกแล้วใครจะไปเกิดอีกมันไม่มีมันยุติตรงหน้าเพราะนั้นยุติตรงหน้าการเวียนว่ายตายเกิดก็ยุติการสิ้นภพจบชาติก็ปรากฏตรงนั้นตรงที่เห็นว่าไม่มีเราภารกิจทั้งสิ้นก็เรียกว่าโครงการก็ถูกยกเลิกจบภารกิจทุกอย่างเอวังก็มีโดยประการฉนี้ต่อมาปรุงแต่งเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็เป็นการสนทนาของญาติธรรมก็ขอเจริญพร
อาจารย์ชัยชาญนะที่เข้ามาฟังให้กำลังใจอาจารย์มีประเด็นที่ว่าสมมติคัดค้านก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้เชิญได้เลยหนอหรือญาติธรรมท่านอื่นมีอาจารย์คนสิงห์หรือคนต้นไร้นามคนม่อนแม่จีตาอิ่งหลายท่านคอมเมนต์ได้เลยหนอที่พูดไปทั้งหมดส่วนไหนที่ไม่ถูกต้องก็เรียกว่ามาทำให้มันทำให้บริสุทธิ์อาตมาปรุงแต่งขึ้นมาเพราะนั้นก็ท่านทั้งหลายก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยหนอสาธุครับนมัสการครับอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ต่างๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับก็ที่ฟังแล้วก็ไม่มีอะไรค้านนะครับสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับที่พระอาจารย์ได้กล่าวก็เป็นเช่นนั้นนะครับโมทนาสาธุครับไม่มีอะไรค้านครับท่านอื่นนะคอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ได้เพื่อความกระจ่างแจ้งร่วมกันกราบนมัสการพระอาจารย์ครับผมสาธุแล้วก็ได้เลยคุณครับแล้วก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ ก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ ที่พระอาจารย์กล่าวมานะครับ ถูกต้องทุกอย่างเลยครับพระอาจารย์ เพราะว่าแค่รู้ที่พระอาจารย์บอกเนี่ย มันเพียงพอแล้วจริงๆครับพระอาจารย์ เมื่อก่อนผมก็โอ้ไม่เชื่อพระอาจารย์เหมือนกันว่าแค่รู้นี่หรือจะพ้นทุกข์ได้จริงนะครับพระอาจารย์แต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับพระอาจารย์เพราะรู้ของพระอาจารย์เนี่ยมันอยู่ในโลกนี้โดยที่ว่านะครับพระอาจารย์มันมีทุกข์แต่ผู้ทุกข์หามีไม่เลยครับพระอาจารย์เหมือนที่พระอาจารย์กล่าวไว้ไม่ผิดเพี้ยนเลยครับพระอาจารย์เหมือนที่พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์กล่าวไว้เป๊ะๆเลยครับพระอาจารย์นะครับความทุกข์มีอยู่แต่ผู้ทุกข์หามีไม่ทางมีอยู่แต่ผู้เดินหามีไม่นะครับมรรคมีอยู่แต่ผู้เจริญเนี่ยหามีไม่นะครับถ้าผู้ใดเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยครับเห็นว่าเป็นเหมือนที่พระอาจารย์กล่าวมาหมดเลยนะครับกล่าวมาว่าขันธ์ห้านะครับมันก็เป็นธรรมชาตินะครับความเป็นธรรมชาติมันก็มีทั้งฝ่ายที่ปรุงแต่งนะครับฝ่ายที่มันอาจเป็นฝ่ายจิตสังขารกับฝ่ายวิสังขารที่มันไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่าจิตเดิมของเราเนี่ยไม่มีอะไรอยู่แล้วมันว่างเปล่าอยู่แล้วนะครับเป็นจิตที่บริสุทธิ์อยู่แล้วนะครับเป็นนิพพานธาตุอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคำพูดเนี่ยก็เป็นคำพูดที่สมมติขึ้นมาใช้นะเพื่อให้ผู้ได้เข้าใจกันนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่พูดขึ้นมาก็ไม่เข้าใจกันทุกอย่างมันก็เป็นสมมุติมาเลยนะครับพอเราเห็นตรงนี้แล้วครับอาจารย์เห็นธรรมชาติตรงนี้แล้วครับโดยใช้การแค่รู้ของพระอาจารย์เนี่ยนะครับแค่รู้เหมือนที่อาจารย์พร่ำสอนอยู่ทุกวันเนี่ยมันเห็นเลยว่านะครับธรรมชาติตรงนี้ครับมันเป็นธรรมชาติอยู่เช่นนั้นเองนะครับเราไม่ไปคล้องนะครับจิตมันไม่ไปคล้องละจิตไม่ไปให้ค่ากับอะไรกับอะไรเลยก็เลยหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นสมมุติหมดเลยก็เลยเป็นวิมุตติครับอาจารย์หลุดพ้นจากทุกอย่างก็เลยไม่มีอะไรให้เป็นให้เอาสักอย่างหนึ่งเลยครับอาจารย์มันพ้นทุกอยู่ในโลกนี้เหมือนกับลิ้นงูครับอาจารย์โดยที่อ่าเขาเรียกอะไรครับไม่โดนเขี้ยวงูไม่โดนพิษของงูแม้สักหยดเดียวณปัจจุบันนี้เพราะพระคุณของพระอาจารย์ผมหาที่สุดไม่ได้ครับอาจารย์ที่เอาธรรมะนะครับเอาแก่นของพุทธศาสนาเนี่ยครับมาเผยแพร่นะครับทำให้กับผมเนี่ยพ้นทุกข์ได้เพราะรู้แค่นั้นเองครับอาจารย์แล้วมันเห็นชัดมากๆในชีวิตเนี่ยนะครับเราอยู่ในโลกนี้ง่ายมากนะครับไม่ทุกข์อะไรเลยนะครับอะไรมากระทบเราก็แค่รู้นะครับอะไรเกิดขึ้นก็แค่รู้นะครับแล้วรู้โดยที่ไม่มีอะไรที่จะไปเป็นไปเอาเลยนะครับถ้ามันเข้าใจตรงนี้ครับอาจารย์มันไม่มีมันอิสระจากทุกอย่างเลยครับอาจารย์นี่ถ้าพูดไปเนี่ยก็บางคนหรือว่าท่านที่ขออนุญาตนะครับไม่ได้กล่าวถึงท่านนี้นะครับคือทุกคนทั่วไปเนี่ยเขายังเข้าไม่ถึงนะครับเพราะเขาไปค้นหาอยู่นะครับเขาไปเป็นอยู่นะครับเขาไปยึดอยู่ว่ามีตัวของเขาอยู่ว่ามีอย่างอ่า
มันต้องมากกว่านี้สิแค่รู้ไม่ได้สิมันต้องมากกว่านี้นะครับซึ่งผมก็เคยเป็นเมื่อก่อนแต่พอหันมาว่ามันจบแค่รู้จริงๆจบแค่รู้พ้นทุกข์ได้เพอรู้จริงครับพระอาจารย์นะครับสาธุสาธุครับพระอาจารย์สาธุครับสาธุหนอสาธุสาธุท่านอื่นท่านอื่น ค่ะที่ถ้าพระอาจารย์ได้กล่าวมานั้นก็เป็นเช่นนั้นนะเจ้าค่ะพระอาจารย์เพราะว่าบุคคลจะส่วนมากเนี่ยเขาไม่เข้าไม่ถึงใช่ไหมเจ้าคะไม่เห็นเนี่ยบุคคลส่วนมากนะคะเขาก็มองไม่เห็นพอมองไม่เห็นเขาก็จะมีความสงสัยเพราะว่าผู้รู้อะค่ะมีเยอะหมายความว่ารู้ในธรรมข้ออัดข้อธรรมมีความรู้นะเยอะค่ะแต่บุคคลที่เข้าถึงหรือบุคคลที่เห็นนะคะ เห็นสภาพธรรมจริงๆเนี่ยบุคคลที่เข้าไปเห็นสภาพธรรมจริงๆเนี่ยมีน้อยพอมีน้อยเนี่ยบุคคลที่ท่านรู้มากเนี่ยนะคะรู้มากท่านก็จะมันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนี้ที่การเกิดดับเป็นยังไงตามรู้เห็นจุดรู้จุดไหมอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะคือการเกิดดับเนี่ยมันสิ้นสุดไปตั้งนานแล้วสำหรับบุคคลที่ท่านเข้าถึง ท่านจะไม่กล่าวถึงคำว่าเกิดดับ แต่ท่านจะกล่าวคำว่ามันสลายไป หรือว่ามันเป็นอย่างนั้นเอง มันเป็นแบบนั้นเองของธรรมชาติ ทุกอย่างยังปกติแต่มันไม่เข้าไปเป็น อย่างเช่นว่าเราเนี่ยเดินอย่างเงี้ยเดินนะคะเดินเรานั่งอย่างเงี้ยเราจะเห็นอาการเหล่านั้นเป็นธรรมชาติแต่ไม่มีเราเข้าไปเป็นไม่มีเราเข้าไปคล้องไม่มีเราเข้าไปแบกอาการต่างๆหรือตาที่กระทบมันเห็นตามจริงเห็นตามจริงที่เหมือนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสก็คือว่ารู้เห็นตามจริงเห็นตามจริงในธรรมชาติเพราะ ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่เคยมีเราอยู่แล้วค่ะไม่เคยมีเราและบุคคลที่ท่านเห็นเนี่ยท่านจะอธิบายได้ชัดเจนว่ามันยังไงเห็นคำว่าเห็นนะแต่ว่าถ้าถึงที่สุดนะมันไม่สามารถอธิบายได้ว่าเห็นนั้นคืออะไรมันไม่สามารถแปลออกมาเป็นภาษาสมมติได้ถ้ายังแปลได้ก็แปลว่ายังมียังเป็นยังคล่องอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้บุคคลที่ท่านเห็นจริงๆเนี่ยจะอธิบายได้อธิบายสภาวะสภาวะมันก็คือธรรมชาติสภาวะก็คือความคิดปรุงแต่งหรืออาการของสังขารนั่นนะคะสังขารปรุงแต่งสภาวะไหนก็เกิดจากการปรุงแต่งทั้งหมดไม่ว่าหยาบหรือละเอียดไม่ว่าละเอียดแค่ไหนนะคะละเอียดจนไม่มีชื่อไม่มีนามมันก็เป็นเกิดดับที่สังขารปรุงแต่งนะคะจริงๆแล้วเนี่ยผู้รู้มีเยอะค่ะมีเยอะมีเยอะแต่พอเรารู้เฉยๆเนี่ยเรายังไม่เห็นมันก็จะเป็นปกติที่เราจะอ่าพูดยังไงก็ได้ค่ะไม่ผิดเพราะว่าปัญญาเรามีอยู่แค่นั้นเราเห็นอยู่แค่นั้นเราก็เข้าใจอยู่แค่นั้นนะคะพอเราเข้าใจอยู่แค่นั้นเราก็จะแสดงความเห็นความรู้ของเรานะคะออกมาฉะนั้นถามว่าผิดไหมไม่ผิดเพราะว่าท่านรู้แค่นั้นจริงๆเห็นท่านรู้แค่นั้นเห็นแค่นั้นจริงๆแต่ว่าการตัดสินนะคะทุกการตัดสินไม่ว่าจะถูกหรือจะผิดน่ะมันคือตัวตนค่ะเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ยึดดียึดชั่วยึดถูกยึดผิดยึดบุญยึดบาปแต่ว่ามันไม่กระทำอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่า เขาไม่กระทำการอันใดก็แล้วแต่ให้ผู้อื่นเดือดร้อนให้ตัวเองเดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะจะไม่กระทำแล้วก็อย่างเช่นว่าเราไปเห็นบุคคลอื่นอย่างเงี้ยถ้าความไม่ปรุงจริงๆนะคะไอ้ความไม่ปรุงจริงๆมันเห็นบุคคลอื่นสันดานไม่ดีทำไม่ดีเนี่ยมันรู้แค่นั้นแล้วมันก็จบมันจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาว่าไอ้นั่นเป็นอย่างนั้นไอ้นี่เป็นอย่างนี้ไอ้นั่นสอนผิดไอ้นี่สอนถูกอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่มีแต่มันจะเข้าใจเรื่องปัญญาของเขารู้แค่นั้นก็ถูกของเขา มันเป็นอย่างนั้น แต่เมื่อไหร่ที่มีคำวิพากษ์วิจารณ์นั่นคือตัวเราเลยค่ะ แม้แต่ทำเบื้องต้นก็ยังเข้าไม่ถึงเลย เพราะอะไร เพราะมันยังมีตัวตนอยู่ยังสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะคือบุคคลที่ไม่ปรุงแล้วจริงๆเนี่ยเขาจะจิตเขาจะไม่ส่งออกนอกเลย มันจะรู้อยู่ภายใน มันจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้ธรรมภายในเนี่ย
มันจะไม่เพ่งออกไปข้างนอกเลย ตั้งแต่หนูขอใช้สมมติว่าพระโสดาบันนะคะไอ้จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยแหละมันไม่มีอะไรเลย อันนี้ค่ะสมมติว่าทำเบื้องต้นเอาละกัน เนี่ยจิตของท่านเนี่ยก็จะรู้แล้วว่ากายนี้ไม่ใช่ตนเอง สังขารนี้ไม่ใช่ตนเองขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ตนเองแล้วอ่ะรู้มั่นเลยว่าไม่ใช่นะคะ พอรู้มั่นว่าไม่ใช่ปุ๊บเนี่ย จิตมันจะอยู่ภายใน จิตมันจะอยู่ภายในมันจะไม่เพ่งโทษบุคคลอื่นเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่เพ่งโทษไม่กล่าวคำที่จับจ้องไปถึงบุคคลอื่นว่าคนนั้นทำผิดคนนี้ทำถูกอย่างเงี้ยนะคะผิดถูกก็ช่างเรื่องของเขานี่นะคะคือการจิตที่ไม่ส่งออกนอกหรือจิตที่ไม่ปรุงมันจะเห็นตามจริงแหละแต่มันจะไม่มีคำว่าเขาดีหรือไม่ดีเขาถูกหรือผิดนะคะเนี่ยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในงดงามเช่นนี้นะคะงดงามในตัวของธรรมชาติก็คือเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างมันไม่มีเรา มันมีแต่ธรรมชาติ ถามว่าบุคคลที่ท่านเห็นน่ะท่านได้ประกาศไหมว่าท่านเป็นผู้วิเศษมันไม่ใช่ผู้วิเศษหรือว่าอะไรทั้งสิ้นแต่ท่านอยู่เหนือสุขหรือเหนือทุกข์อ่ะอยู่เหนือเวทนาที่ตากระทบหูได้ยินน่ะยังปรุงความพอใจไม่พอใจยังปรุงความสุขความทุกข์ได้อยู่นั่นแหละนั่นแหละก็ยังอยู่ในอารมณ์ของโลกนะคะแต่บุคคลที่ท่านถึงเนี่ยท่านจะไม่ปรุงว่านั้นสุขหรือว่าทุกข์พอใจหรือไม่พอใจเพราะมันตัดสิ่งเหล่านี้ออกไปโดยเด็ดขาดเลยค่ะตัดออกไปโดยเด็ดขาดลิ้นที่ได้ลิ้มรสเนี่ยรู้ชัดรู้ชัดรู้ชัดแล้วสลายไปไม่ยึดในรสคือไม่เข้าไปว่าอร่อยหรือไม่อร่อยรู้ตามจริงรู้ตามจริงแล้วก็สลายไปส่วนอาการเกิดดับเนี่ยในเบื้องต้นก็ต้องเห็นกันทุกคนนะคะการเกิดดับยังไงเกิดดับละเอียดขนาดไหนหรือว่ามันเกิดดับยังไงอันเนี้ยบุคคลที่เห็นนะท่านจะอธิบายได้ละเอียดมากนะคะส่วนพอมันผ่านเลยคำว่าเกิดดับไปนะเหมือนที่พระอาจารย์มหาบุญเลิศบอกอะค่ะคือมันไม่ได้มีการเกิดดับแต่มันเห็นตามจริงที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเห็นปุ๊บไม่ปรุงแล้วก็ไม่ไปไม่มามันอยู่ในสภาพนี้ของมันตลอดเวลาเลยคือสภาพที่ไม่ปรุงอะค่ะแต่ไม่ใช่นิ่งเฉยเงียบนะมันสงบค่ะมันสงบอยู่ภายในคือมันไม่ปรุงสิ่งใดเลยมันไม่ปรุงตากระทบปุ๊บรู้ตามจริงแต่ไม่ปรุงไม่คล้องไม่คล้องในสิ่งที่เห็นไม่คล้องในสิ่งที่ได้ยินไม่คล้องในสิ่งที่ได้สัมผัสนะคะมันจะเป็นคำว่าไม่คล่องเนี่ยคำว่าไม่คล่องหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเอาคำไหนมาเปรียบเทียบดีคือมันไม่คล่องคือไม่เข้าไปเป็นสักอย่างเลยเหมือนเห็นไก่อ่ะไก่เดินผ่านมันไม่ได้เข้าไปเป็นไก่ค่ะมันก็รู้ว่าไก่แค่นั้นเองนะมันก็เห็นตามจริงแต่มันจะไม่มีเห็นปุ๊บกระทบมันจะไม่มีชื่อเรียกให้มันแค่เห็นมันสักแต่ว่าเห็นธรรมชาติแค่นั้นเองส่วนความคิดนะคะมันจะจิตเห็นจิตเลยอันนี้หนูแค่เปรียบเทียบ คือมันจะเห็นสภาพสังขารปรุงแต่งทั้งหมดทั้งมวลมันเห็นหมดรวดเร็วด้วยค่ะรวดเร็วเลยการเห็นสังขารปรุงแต่งเนี่ยมันจะเห็นรวดเร็วทั้งกระบวนการทั้งหมดมันจะปรุงแต่งยังไงก็ได้จะปรุงแต่งวิเศษเลิศเลอก็ได้มันจะปรุงแต่งยังไงก็ช่างมันจะไม่เข้าไปเป็นในสังขารนั้นเลยแม้ขณะที่ม่อนพูดนี่ก็ใช้สังขารปรุงแต่งนะคะเป็นการปรุงแต่งของสังขารเนี่ยมันจะไม่มีเราแต่มันเป็นธรรมชาติที่มันออกมาแล้วมันก็ฉลายตัวไปของมันในตามธรรมชาติเลยไม่มีใครเป็นเจ้าของถามว่ามันจริงในสมมุติแต่ว่ามันไม่จริงในวิมุตติคือมันก็คืออาการปรุงแต่งไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์ม่อนหรือน้องต้นหรือว่าบุคคลใดก็แล้วแต่ที่กำลังพูดอยู่เนี่ยมันเป็นการปรุงแต่งทั้งหมดแหละค่ะมันเป็นการปรุงแต่งทั้งหมดเลยมันไหลออกมายังไงกระบวนการมันเป็นยังไงเนี่ยมันไม่เป็นเรายังไงเนี่ยบุคคลที่ท่านเห็นน่ะท่านจะเข้าใจทั้งหมดค่ะส่วนบุคคลที่ท่านไม่รู้ท่านก็จะเหมาว่าขณะที่พูดเนี่ยคือการปรุงแต่งนะอ่ะเป็นเขานะเป็นเรานะเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้แต่ถ้าอันนี้คือความรู้นะคะแต่ถ้าเห็นเนี่ยมันต่างจากรู้ต่างตรงนี้แหละค่ะต่างที่เห็นเนี่ยเขาเห็นยังไงแล้วเขาพ้นทุกข์ยังไงคือพ้นทุกข์ก็คือมันมีอยู่แต่เขาไม่ได้ปรุงว่านั่นคือทุกข์หรือสุขคือมันเหนือไปอีกค่ะ
อารมณ์ต่างๆมันเหนืออารมณ์ของโลกอะมันเหนือความที่มันเหนือตรงที่มันไม่สุขไม่ทุกข์กับอะไรเลยแต่มันเห็นตามจริงเห็นแบบไหนก็คือแบบนั้นมันไม่ได้แบบว่านิ่งเฉยเงียบไม่พูดไม่จาอันนั้นน่ะไม่ใช่นะคะยิ่งรู้ยิ่งแจ้งยิ่งเห็นยิ่งถึงเนี่ยค่ะพอถึงเนี่ยมันรู้แจ้งแล้วเห็นสภาพที่รู้แจ้งตามจริงเห็นสภาวะตามจริงแล้วแต่ไม่คล่องในสภาวะเพราะสภาวะทั้งหลายคือสังขารไม่ว่าหยาบไม่ว่าละเอียดยึดไม่ได้ยึดไม่ได้ทั้งสองสภาวะหรือสภาวะอะไรที่จะโลดโผนแค่ไหนก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เพราะเหล่านั้นมันคือสภาวะคือธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะยึดมั่นถือมั่นไม่ได้อันนี้หนูพูดเนี่ยค่ะไม่ได้มีปฏิฆะกับบุคคลใดนะคะแต่ว่าหนูอธิบายให้ฟังว่าเออไอ้คนที่รู้กับคนที่เห็นมันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะมีเป็นการแลกเปลี่ยนเนาะเป็นการแลกเปลี่ยนธรรมะเพราะว่าไอ้ธรรมะที่แท้จริงอะพอมันเห็นน่ะมันเห็นถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันก็เป็นอันเดียวกันทั้งหมด ไม่ว่าภายนอกภายในก็เป็นอันเดียวกันทั้งหมดบุคคลที่ท่านน่ะละจากวิมุตติไปเนี่ยละจากสมมุติไปเนี่ยก็เป็นอันเดียวกันทั้งหมดมันไม่มีอะไรเป็นอะไรมันไม่มีใครเป็นอะไรสักอย่างมันไม่มีเก่งไม่มีฉลาดกว่ากันมันเสมอเท่ากันทั้งหมดมันเสมอกันทั้งหมดคำว่าคุณเก่งกว่าฉันเก่งกว่าคุณฉลาดกว่าฉันโง่กว่ามันก็ไม่มี ค่ะมันไม่มีอะไรเลยจริงๆมันไม่มีอะไรมันไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยสภาพเนี้ยสภาพที่ไม่มีไม่เป็นไม่คล่องแต่มันสักแต่ว่าเพราะอะไรมันมีแต่ธรรมชาติทั้งนั้นนะคะมีแต่ธรรมชาติที่เกิดขึ้นทั้งนั้นไม่มีเราไม่มีเราเลยตัวลูกก็ไม่ใช่เราไอ้ว่างก็ไม่ใช่เราไอ้โล่งก็ไม่ใช่เราเบาก็ไม่ใช่เราอะอิสระก็ไม่ใช่เราไอ้โกรธเกลียดก็ไม่ใช่เรามันเป็นล้วนเป็นแต่สภาวะของธรรมชาติที่เกิดขึ้น หนูไม่ได้เรียนปริยัตินะคะแล้วหนูแต่มันเห็นจากสภาพมันเห็นจากสภาพที่เกิดขึ้นกับตัวเองสภาพธรรมทั้งหลายอะนะคะฟังธรรมก็ไม่ได้ฟังธรรมใครหรอกค่ะจริงๆเนี่ยก็คือมันก็เห็นตามความจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเองคือรู้เห็นตามจริงรู้เห็นในตามจริงรู้เหมือนที่พระอาจารย์มหาบุญเลิศบอกว่ามันแค่รู้จริงๆอะขันธ์ห้ามันทำงานของมันแต่ละขันธ์มันเขาแบ่งหน้าที่กัน แต่คำว่าตัวกูของกูหรือว่าตัวเราตัวตนเนี่ยค่ะมันเข้าไปแทรกแซงอะพอมันเข้าไปแทรกแซงมันจะมีผิดมีถูกมีแบบนั้นมีแบบนี้นี่แหละค่ะคือการปรุงแต่งมันจะถูกมันจะผิดมันจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจมันจะเป็นยังไงมันก็คือการปรุงแต่งทั้งหมดเลย ครับมันคือการปรุงแต่งของสังขารทั้งหมดเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นอะไรก็แล้วแต่หูกระทบตากระทบทางตากระทบทางจมูกกระทบทางลิ้นกระทบทางอ่าส่วนต่างๆที่ว่าอายตนะทั้ง6คือหนูไม่เก่งเรื่องปริยัตินะหนูก็จะพูดได้แค่นี้นะคะเพราะว่าหนูไม่เก่งปริยัติแต่สิ่งที่หนูพูดคือหนูเห็นสภาพธรรมน่ะค่ะเห็นสภาพธรรม หนูถึงพูดว่าเขากระทบก็แล้วแต่กระทบทางจมูกรู้กลิ่นแล้วสลายไปมันไม่มีคนถือครองในกลิ่นนั้นรู้รสปุ๊บรู้ชัดแล้วก็สลายไปมันไม่มีคนถือครองหูเหมือนกันได้ยินเสียงปุ๊บก็สลายไปนะคะมันจะเป็นคือเมื่อมันเราไม่คล่องเราเห็นแต่ธรรมชาติที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้แบกสิ่งใดเลยบนโลกใบเนี้ยมันไม่ได้แบกอะไรเลยแต่มันจะเห็นตามจริงว่าธรรมชาติเป็นแบบนั้น ธรรมชาติของเขาเมื่อกระทบมันก็เป็นอย่างนี้เองนะมันเป็นอย่างนั้นนะจนถึงที่สุดแม้กระทบใจมันก็ไม่กระเพื่อมมันจะไม่มีการกระเพื่อมภายในเลยภายในภายนอกมันเป็นเนื้อเดียวกันด้วยมันไม่ได้เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำไปมันไม่มีเราเลยด้วยซ้ำไปมันไม่มีเราไม่มีเขาทุกอย่างทุกคนน่ะเสมอภาคกันหมดค่ะแต่ว่าการที่จะเห็นนั้นน่ะมันแค่รู้ซื่อๆรู้ตามจริงรู้ตามจริง แต่ไม่เข้าไปเป็นเห็นตามจริงทุกอย่างค่ะกระทบจริงมันไม่ได้แบบว่าเออมันรู้สึกแต่ว่า
มันไม่ใช่ว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าเลิศเลอเพอร์เฟกต์ค่ะมันคือความธรรมดานี่แหละค่ะคือความธรรมดาที่เราใช้ชีวิตในประจำวันของเราเราทำอะไรบ้างมันก็ยังใช้เหมือนเดิมมันใช้แต่มันไม่ยึดในสิ่งที่มันมีในสิ่งที่มันใช้ไม่ยึดไม่คล้องแต่มันแค่รู้ซื่อๆรู้อะไรที่เกิดขึ้นต่อหน้ามันแค่รู้สาธุค่ะ สาธุเนาะสาธุ สาธุสาธุครับเป็นอย่างนั้นเลยครับพระอาจารย์ครับญาติธรรมทุกท่านแล้วก็พี่ม่อนพูดมาเป็นอย่างนั้นจริงๆครับพระอาจารย์สาธุนะครับสาธุญาติธรรมท่านอื่น ดูนะครับดูอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยนะครับสภาวะทั้งหลายเนี่ยนะครับเข้าถึงจริงๆแล้วเนี่ยในเห็นสภาวะที่ไม่มีอะไรเลยคือโลกใบนี้มันไม่มีอยู่ก่อนไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับมันเป็นความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการปรุงแต่งของสังขารนะครับโดยมีอวิชชาก็คือความไม่รู้พอไปเห็นหนึ่งรู้แล้วเนี่ยมันไม่มีพอไปถึงสิ่งที่ไม่มีเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยตรงนั้นมันก็คือถึงใจที่มันไม่มีอะไรครับใจที่ว่างเปล่าใจที่ไม่มีอะไรอยู่ก่อนแล้วอวิชชาคือการไม่รู้พอรู้ก็คือวิชชาพอรู้แจ้งแล้วเนี่ยมันก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่าเป็นเช่นนั้นสภาวะของสังขารที่ยังปรุงแต่งเนี่ยก็ปรุงแต่งได้แต่ไม่มีอวิชชาก็เหมือนว่ามันไม่มีมันสักแต่ว่าเห็นสภาวะทั้งหลายเป็นธรรมชาตินะครับหูได้ยินเสียงก็ได้ยินเหมือนเดิมนะครับเพราะมันเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้นการลิ้มรสก็เป็นธรรมชาติของลิ้นนะครับลิ้นก็ไม่ได้ในสภาพเป็นอะไรก็รับรสตามที่เขาเป็นอยู่อย่างนั้นนะครับอร่อยเขาก็รับรสเป็นอร่อยนะครับถ้าไม่อร่อยเขาก็รับไม่อร่อยเขาเป็นตามธรรมชาตินั้นเลยเขาไม่ได้ไปไปอะไรทั้งสิ้นเขาแค่รับรสเวทนาคือการรับรู้พอใจไม่พอใจเขาก็เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้นพอใจก็เกิดขึ้นไม่พอใจก็เกิดขึ้นหรือเฉยๆก็เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้วในสังขารขันธ์ที่ปรุงแต่งที่ในขันธ์ทั้งห้าที่รวมตัวกันนะครับสัญญาคือจำได้หมายรู้จำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เขาก็จำอยู่เหมือนเดิมนะครับเขาเป็นธรรมชาติที่จำนะครับสัญญาสังขารคือการปรุงแต่งไปกุศลอกุศลนะครับคือสังขารหน้าที่เขามีอย่างนี้ห้ามเขาไม่ให้ปรุงก็ไม่ได้นะครับวิญญาณคือการไปรับรู้นะครับรับรู้อารมณ์ต่างๆสิ่งต่างๆคือวิญญาณนะครับขันธ์ทั้งห้านี่เขาทำงานอยู่นี้เป็นธรรมชาติไปแทรกแซงไปดัดแปลงอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับแต่สิ่งที่เข้าไปถึงเนี่ยคือใจที่ไม่มีอะไรนะครับคือใจที่ไม่มีอะไรเลยมันก็อยู่กับใจที่ไม่มีอะไรและตรงนั้นไม่มีใครอยู่เนาะไม่มีตัวตนเข้าไปอยู่ได้เพราะเป็นธรรมชาติที่ว่างเปล่านะครับว่างเปล่าเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์รู้เลยเนื้อธาตุของเขาเองโดยไม่อาศัยสติสมาธิปัญญาก็ไปรู้นะครับเขารู้ของเขาเองรู้ตรงนั้นรู้แจ้งหมดแล้วก็เป็นสังขารก็สักแต่ว่าทั้งหมดคือมันไม่มีที่มันมีอยู่ก็มันมีชีวิตนะครับมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในการดำเนินของขันธ์เท่านั้นเองนะครับสิ่งทั้งหลายก็เหมือนเดิมทุกอย่างแต่ไม่มีตัวเราหรือเราเข้าไปเป็นอะไรกับสิ่งนั้นถึงมีอยู่มันก็ไม่มีเพราะมันไม่มีอยู่ก่อนแล้วนะครับสิ่งที่ไม่มีอยู่ก่อนแล้วเนี่ยสิ่งที่มีก็เกิดจากสิ่งที่มันไม่มีมันก็ดับลงไปสู่สิ่งที่ไม่มีนะครับ
ท่ากับว่ามันมีอยู่แต่มันไม่มี มันมีจริงอยู่ในโลกของสมมุติเท่านั้นเองที่ให้ค่าให้ราคาว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะเป็นภาษาสมมุติใส่เข้าไปเอง เรียกคือภาษาว่าเป็นสิ่งนั้นนะครับ เป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจบ้างนะครับ รูปเสียงกลิ่นรสบ้าง รู้สึกพอใจไม่พอใจบ้างนี่ภาษาสื่อให้เข้าใจกัน แต่ที่จริงแล้วถ้าถอดภาษาสิ่งเหล่านี้ออก มันก็ไม่มีอะไรเลย มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วสิ่งอย่างนั้นที่เป็นอยู่อย่างนั้น มันก็ปรุงแต่งออกมาจากสังขารที่มันปรุงขึ้นมาให้เป็นอยู่อย่างนั้น มันก็เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้น สรุปแล้วมันไม่มี มันเป็นการปรุงแต่งทั้งหมดเลย มันปรุงแต่งออกมาเกิดจากความใจที่ว่างเปล่าไม่ยึดถืออะไรแล้วปรุงแต่งขึ้นมาทางไหนก็ดับลงไปสู่ความว่างเปล่านั้นโดยใจที่ไม่มีอะไรเลยใจตัวนี้มันเป็นใจที่ว่างเปล่าอยู่แล้วเป็นใจดั้งเดิมอยู่แล้วสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาก็เกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัยทั้งนั้นนะครับหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้ก็ดับลงไปสู่ความว่างเปล่ามันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรทั้งนั้นมันเป็นอยู่อย่างนั้นเป็นเช่นนั้นเองสภาวะอะไรทำหน้าที่ยังไงก็ทำสมบูรณ์อยู่อย่างนั้นแต่ไม่มีตัวตนสภาวะที่ว่างเปล่าก็เขาทำงานที่ว่างเปล่าอยู่แล้วเป็นธาตุรู้บริสุทธิ์ที่มีเนื้อธาตุรู้ที่บริสุทธิ์เป็นของเขาโดยไม่มีตัวตนที่จะไปเป็นสิ่งนั้นเลยครับทั้งหมดสู่กับธรรมชาติดั้งเดิมทั้งหมดเลยสรุปแล้วทั้งหมดคือเป็นเช่นนั้นเองสาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุครับอาจารย์ ธุค่ะอาจารย์ ขออนุญาตพระอาจารย์ครับ ขออนุญาตพระอาจารย์นะครับ ได้ ครับผมคือผมเข้ามาในห้องเนี้ยนะครับ ผมยังไม่ได้ขอบคุณบุคคลท่านหนึ่งเลยครับ แล้วก็บุคคลหลาย ๆ คนด้วย ครับพระอาจารย์ผมขออนุญาตอ่าก็เรียกว่า นึกถึงพระคุณของ หรือว่ากล่าวคำขอบคุณคุณเจนนี่นะครับ คุณโอนะครับป้าเล็กด้วยนะ คุณหมอนะครับ แล้วก็ญาติธรรมทุกท่านนะ คุณปามี่ด้วยนะครับ คุณนิรมนต์ด้วยแล้วก็หลายท่านเลยที่พี่ม่อนด้วยนะ ทุกคนเลย โดยเฉพาะคุณเจนนี่อะครับ แล้วก็คุณโอนะ ผมเห็นสองท่านเนี้ยครับ แล้วก็ป้าเล็กด้วยทำหน้าที่ในการที่ว่าจะแบ่งปันธรรมะกันนะครับ เปิดห้องวิปัสสนากรุ๊ปวิปัสสนากรุ๊ปนี้ขึ้นมานะครับทำให้ญาติธรรมเนี่ยเข้ามาคุยสนทนาธรรมกันนะครับพระอาจารย์และผมรู้สึกถึงความเมตตาของท่านนะ แล้วก็ซาบซึ้งในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบุคคลที่เข้ามาสนทนาธรรมมาฟังธรรมในที่นี้ครับ ยังถึงแม้ว่า จะเป็นแค่กลุ่มหนึ่งที่ไม่เยอะนะครับ อาจจะ10 กว่าคน20 คนเนี่ยครับ แต่ว่าได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับ ขออนุโมทนาสาธุกับพี่เจนนี่นะ กับพี่โอ แล้วก็ป้าเล็กด้วยนะครับสาธุนะสาธุครับ สาธุสาธุสาธุแม่จีตะอิ่งมีอะไรเสริมเพิ่มเติมหรือคอมเมนต์บ้าง ไม่มีเจ้าค่ะพระอาจารย์ถูกแล้วที่พูดถูกหมดอาจารย์คุณสิงห์พูดก็ถูกน้องต้นพูดก็ถูกค่ะเพราะรู้ตรงๆรู้ซื่อๆก็ธรรมชาติก็ถามว่ามันมีไหมมีทุกตัวแหละ แต่ให้เขารู้เขาก็ทำงานเขากระบวนการเขาก็ทำงานปกติอะค่ะ ก็รู้ตรงๆรู้ซื่อๆอย่างเงี้ยค่ะ สาธุค่ะ สาธุคุณปามี่ นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์จะฟังหนูเหรอ กราบนมัสการคุณแม่ชีค่ะ แล้วก็ญาติธรรมทุกท่านนะคะ ก็ถ้าจะฟังของหนูประสบการณ์นะคะ คือหนูก็เข้าไปเห็นถึงความไม่มีเราหนูก็เห็นว่าขันธ์ห้ามันไม่ใช่หนูอ่ะ อันเนี้ยสิ่งที่หนูจะปรุงแต่งแล้วนะ ก็เป็นสมมุตินะคะ ที่จะเอามาสนทนาธรรม สิ่งที่หนูเนี่ยประสบการณ์จากเดิมก็คือปฏิบัติแบบรูปแบบมานะคะ เป็นระยะเวลานานพอสมควรนะคะ ตั้งแต่วัยรุ่นต้นๆนะคะก็จนมาเจอครูบาอาจารย์นะคะที่บอกชี้ให้เห็นว่าหนูติดขัดอะไรอยู่ แล้วก็หนูก็ไม่เห็นตัวเอง พอหลังจากนั้นปุ๊บก็ดำเนินการ
ทำตามที่ครูบาอาจารย์บอกนะคะ ซึ่งก็เป็นธรรมแท้นะคะ เป็นทางตรงนะคะ ทางตรงที่ทำให้เข้าใจแจ่มแจ้งในตลอดระยะเวลาการเดินทาง ซึ่งก็เป็นสมมุตินะคะ มันก็ไม่มีใครเดินนะคะ แต่ว่าก็สมมุติว่ามันเป็นประสบการณ์ที่สั่งสมมาน่ะค่ะ มันก็ค่อยๆไปทบทวน ซึ่งบางอย่างมันเป็นสภาวะธรรมเหมือนกัน แต่หนูไม่รู้ตัว แล้วเหมือนกับมันก็ย้อนอดีตไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เกิดเป็นความเข้าใจมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ความเข้าใจตรงนั้นมันก็ทำให้เราวางตัวตน วางทุกสิ่งทุกอย่างได้จากที่ยึด100%น่ะค่ะพระอาจารย์หนูก็ปัจจุบันเนี้ยเราก็มั่นใจตัวเองว่าสิ่งที่เราได้ไปเห็นถึงความไม่มีเราตรงเนี้ยค่ะมันก็ทำให้หนูเชื่อมั่นแบบไม่หวั่นไหวว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราแล้วหลังจากนั้นมันก็เลยเป็นเหมือนเป็นอิสระต่อกันน่ะค่ะระหว่างขันธ์ห้าซึ่งเขามีหน้าที่ของแต่ละขันธ์แต่ละขันธ์น่ะค่ะเขาทำงานกันโดยที่ไม่ได้ตีกันน่ะค่ะไม่ทะเลาะกันแต่เขาทำหน้าที่ของเขาขยันแบบนั้นทำแบบนั้นทำแบบนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งหนูเห็นแล้วว่ามันเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติแบบนั้นจริงๆจากการที่หนูไม่รู้มาก่อนเนี่ยหนูก็เข้าไปยึดว่าสิ่งต่างๆที่มันผ่านอายตนะทั้งหมดของหนูเนี่ยแล้วก็มีสิ่งที่เข้าไปรู้เนี่ยหนูก็เข้าไปรวมผสมว่าเป็นตัวหนูแต่พอมีความคำว่ารู้อะค่ะเข้าไปเนี่ยเข้าไปรู้ตรงๆซื่อๆอะมันก็เหมือนกับหนูจะอุปมาว่าเหมือนกับมันแยกอะมันแทนที่ว่าเขาจะรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวอะแบบผสมว่าตัวหนูอะเป็นสิ่งนั้นตัวหนูรู้สึกแบบนั้นตัวหนูแบบอ่าอารมณ์แบบนั้นคิดแบบนั้นอย่างงั้นค่ะพอรู้เข้าไปเนี่ยมันกลายเป็นรู้เนี่ยเข้าไปแยกอะค่ะเข้าไปแยกตรงนั้นแล้วพอรู้ตรงนั้นมันก็กลายเป็นความที่มันไม่มีเราอะค่ะอยู่ขณะนั้นน่ะค่ะมันจะเป็นอย่างงี้นะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าหลังจากที่เข้าใจถึงความเป็นจริงซึ่งเป็นธรรมชาติเนี่ยค่ะมันก็ทำให้เราเลิกยึดหลงความคิดเลิกยึดหลงอารมณ์อะค่ะมันก็เลยใช้ชีวิตแบบมีความสุขมากขึ้นมีทุกข์น้อยลงซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่มีความสุขมันเป็นเพียงแค่ว่าเราเข้าใจความเป็นจริงของธรรมชาติซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยหนูไม่เคยรู้เลยหนูไม่เคยรู้เลยแล้วหนูก็เป็นทุกข์มากๆ ยิ่งยึดก็ยิ่งทุกข์อะค่ะมันจากจิตที่มันเป็นจิตหลงมันก็กลายเป็นจิตที่รู้เป็นจิตที่ตื่นรู้ขึ้นมาแล้วจากการที่มันแบบรู้สึกว่ามหัศจรรย์ในตอนนั้นใช่ไหมคะมันก็ได้มาเรียนรู้ว่ามันก็คือธรรมดาๆนี่เองอะค่ะเหมือนเหมือนกับเรียนรู้ในขันธ์ห้าที่พระอาจารย์เคยบอกไว้ล่วงหน้าว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปก็เริ่มเรียนรู้ชีวิตใหม่ ก็ก็เป็นแบบนั้นค่ะ เป็นแบบนั้น แบบหนูก็ยังไม่เข้าใจว่าอ้าวเราก็อยู่กับตรงนี้มาตั้งแต่เกิด แต่ที่พระอาจารย์บอกเอาไว้ล่วงหน้าก็เป็นตามนั้นน่ะค่ะก็คือหลังจากตอนนั้นเป็นต้นมาก็ได้เรียนรู้กับขันธ์ห้าแบบเหมือนได้ชีวิตได้ความรู้แล้วกันค่ะได้ความรู้ความเข้าใจใหม่ซึ่งที่หนูจะใช้คำว่าความรู้ความเข้าใจจริงๆก็เป็นสมมุติขึ้นมาอะค่ะแต่ว่าหนูก็ต้องใช้คำว่ามันเป็นความเข้าใจความเข้าใจซึ่งมันแตกต่างจากเมื่อก่อนที่มันมีอวิชชาเข้าไปครอบงำ100%น่ะค่ะ มันก็ก่อให้เกิดทุกข์โทษกับตัวเองอะค่ะจนเราเข้าใจแบบสภาพความเป็นจริงเป็นเป็นธรรมดาจริงๆตอนนี้คือเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาไม่ตื่นเต้นแล้วไม่อะไรแล้วแล้วก็เข้าใจธรรมชาติแบบมั่นคงจริงๆว่าขันธ์ห้าเนี่ยก็ให้เป็นอิสระต่อกันค่ะ แล้วก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรานะคะขันธ์ห้าไม่ใช่เราเป็นเพียงธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็ดับไปอยู่แล้วแล้วก็ไม่เข้าไปตีกับเขาแล้วค่ะก็มีแต่ธาตุรู้เป็นธาตุที่บริสุทธิ์ที่ไม่เกิดไม่ดับอะค่ะเราก็ไม่หลงโง่เข้าไปปรุงแต่งให้ทุกข์ให้โทษอีกแล้วค่ะพระอาจารย์สาธุค่ะเท่านี้นะคะอาจารย์ค่ะ สาธุก็ชัดเจนเนาะอ่าท่านอื่น
ท่านใดจะคอมเมนต์ก็เชิญได้หน่อย พระอาจารย์คะโยมขอเรียนถามเรียนถามอาจารย์ของพระอาจารย์ได้ไหมคะ อาจารย์ของอาตมา ค่ะ คือพระพุทธเจ้า ไม่หมายถึงอาจารย์ที่เข้ามาเมื่อกลางวัน อาจารย์ชัยชาญมีผู้ต้องการให้อาจารย์ได้คอมเมนต์บ้าง เชิญได้หน่อย ครับมาร่วมฟังเฉยๆครับ สา มี ธุ คำถามนะครับ อาจารย์ ได้ ก็ไม่เรียกว่าอาจารย์ของพระอาจารย์เนาะเป็นกัลยาณมิตรเฉยๆ ไม่ได้เป็นอาจารย์พระพุทธเจ้านั่นแหละพระพุทธธรรมประสงค์เป็นศาสดาองค์เดียวของเรา เป็นคนแนะนำท่านไปเรียนที่พุทธโคตแล้วก็คือที่พุทธโคตเราก็จะมีหลักสูตรสอนในเชิงปริยัตินะเนาะเรื่องปรมัตถธรรมเรื่องจิตเรื่องอะไรนี่แหละ แล้วก็นิสิตก็จะไปปฏิบัติปโทนี่ก็7 เดือนต่อเนื่องซึ่งพระอาจารย์บุญเลิศท่านก็ปฏิบัติผ่านมาแล้วมั่นใจระดับหนึ่งแล้วต่อไปท่านก็พลังจิตของท่านแล้วก็ส่วนปอเอกเนี่ยก็ปีหนึ่งนะพระอาจารย์ ตอนนี้ท่านก็ไปไปทำหน้าที่ของพุทธบุตร ก็คือเป็นผู้นำแล้วก็อยู่ทางใต้ทำสถานที่ปฏิบัติถ้าใครมีโอกาสก็แวะไปแล้วก็เราก็ช่วยกันเนาะมันก็มีทั้งส่วนที่เป็นจริยธรรมอ่ะก็คือบุญกุศลเนี่ยเราก็ทำไปด้วยถ้าเราไม่มีพระไม่มีรูปแบบของศาสนาอะไรที่ต่อเนื่องไปเนี่ยมาลูกหลานหรือคนอื่นเขาก็มันเป็นสิ่งแวดล้อมอ่ะบางทีไปสร้างอะไรมากมายมันก็มีวัดนั่นแหละแต่นี้ในวัดเนี่ยมันเป็นแผ่นดินอิสระเป็นแผ่นดินที่ไม่มีเจ้าของเนาะมันก็ทำให้คนหมาแมวนกหนูปูปีกสัตว์เปรตอสุรกายก็เข้าไปอยู่นั่นแหละแล้วพระท่านก็ไม่ปิดประตูก็พร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆแบบนี้เอาบุญกุศลเป็นตัวตั้งซึ่งเราก็ต้องช่วยท่านเนาะเพราะว่าท่านก็ไม่มีอะไรมีแต่จิตที่ท่านบริสุทธิ์คงเป็นความประสงค์ของท่านที่ตั้งใจไว้ครับยังไงเสียพระพุทธเจ้าก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยหรือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยต้องไปด้วยกันครับก็แล้วต่อไปก็จะมีคนที่เป็นบุญกรรมเป็นกุศลคือมีกรรมร่วมกันนะอาจจะไม่ใช่รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นเราก็รุ่นลูกรุ่นหลานซึ่งคอยคงจะเกิดตามกันมาพอเห็นท่านพาปฏิบัติเดี๋ยวคนรุ่นหลังๆก็จะเกิดมาเพื่อที่จะมาฝึกศึกษาธรรมถ้าไปเกิดที่อื่นก็อย่างที่เราคุยกันนั่นแหละมันมีแต่โลภโกรธหลงมันมีที่ศาสนาไหนที่สอนเป็นตรงนี้มันไม่มีใช่ไหมภาษาก็ติดบัญญัติติดคัมภีร์ติดเลยเขาก็ไม่ได้เน้นตัวนี้เพราะนั้นก็มีคำสอนพระพุทธเจ้าองค์เดียวซึ่งการันตีได้ว่าเรามาถูกทางแล้วโชคดีแล้วก็พระเจ้าก็ไม่สอนให้เราไปยึดแม้แต่ท่านเองเนี่ยใช่ไหมครับไม่มีใครสอนแบบนี้นะฝรั่งนี่งงเลยว่าอะไรศาสดาอะไรไม่สอนให้เชื่อท่านอะไรเงี้ยเพราะว่าเป้าหมายของท่านไม่ได้อยู่ที่ให้เชื่อใช่ไหมไม่ได้อยู่ให้ที่เข้ามาเป็นสาวกแต่ให้รู้แจ้งพ้นทุกข์แล้วตัวนี้มันสำคัญก็คือว่ามันต้องเห็นเองคือมันเป็นปัจจตังใช่ไหมโอ้เทียนสันทิฏฐิโกนี่เห็นด้วยตัวเองนะก็คือเห็นสันทิฏฐิฐานทิฏฐิโกสังตัวนั้นเนี่ยตัวบาลีท่านจะเน้นว่าตัวบาลีเนี่ยมันมีฐานของการพัฒนาจิตคือมันต้องเป็นปฏิปักษ์ต่อโลภโกรธหลงเป็นตัวที่ทำให้เกิดความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงถ้าตัวเนี้ยกิริยาทุกตัวที่พระพุทธเจ้าบัญญัติมันจะมีตัวนี้อยู่ซึ่งมันต่างจากตัวกิริยาตัวอื่นๆของทุกคนทุกศาสนาทุกคำสอนนักปรัชญานี่นะครับก็ไม่มีใครที่จะพ้นข่ายของความเห็นทิฏฐิไปได้ยากนอกจากวิธีวิปัสสนานอกจากเขาจะเห็นความคิดเขาเกิดดับเห็นสภาวะจริงเมื่อคำว่าเห็นนี่มันก็เพียงนะเพราะว่าจิตมันตัวรู้มันดับขนาดหนึ่งอันตัวรู้ทุกสิ่งที่ถูกรู้มันต้องดับด้วยกันทีนี้มันจะมีประเด็นหนึ่งที่ว่าเราออกมาหรือเรามีประสบการณ์ช่วงหนึ่งไอ้ตัวนั้นมันเวลาเรามาสื่อกันเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันผิดพลาดบ้างเพราะว่ามันต้องใช้บัญญัติใช่ไหมทีนี้จะสังเกตดูคนที่ไปถูกทาง
อย่างพระคุณเจ้าเนี่ยท่านก็จะเอ่อเล่าเพื่อให้มันปล่อยวางไม่ให้เชื่ออย่างเงี้ยสังเกตดูลึกๆเนาะพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเพื่อให้คนปฏิบัติรู้เพราะในขณะที่พระเจ้าแสดงธรรมทุกครั้งเนี่ยไม่ใช่ให้เชื่อนะไม่ใช่ให้กดอยู่ตรงที่ว่าฉันเห็นตรงนี้นะพวกแกต้องเชื่อฉันนะฉันผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยพระเจ้าไม่พูดอย่างนั้นพระเจ้าจะเนี่ยโทษของความคิดเป็นอย่างนี้ลองไปดูพระสูตรต้นๆเนาะอย่างพี่เจนนี่ที่คุยกันวันนั้นน่ะในทีฆานิกายอ่านง่ายๆเลยพระสูตรเนี่ยอ่านง่ายๆคนเรามันจะวุ่นวายความคิดทะเลาะกันเถียงกันตัวฉันตัวเขาตัวเราเนี่ยแล้วบางทีมันรู้เยอะมันก็จะเร็วใช่ไหมความคิดมันเร็วมันซ้อนกันต้องระวังตัวนี้ทีนี้ถ้าเกินไปกว่าปรากฏการณ์จริงเนี่ยมันก็จะปรุงแต่งไปใช่ไหมหลังจากนั้นพอเห็นจิตเขาเกิดความคิดเขาเกิดดับปั๊บในขณะที่พระเจ้าฟังธรรมเนี่ยแสดงธรรมเนี่ยคนเหล่านั้นก็น้อมจิตไปตามนั้นนะน้อมจิตก็คือกำหนดเสียงที่พระเจ้าสอนนั่นแหละเป็นสภาวะธรรมเกิดดับอะไรที่มันปรากฏชัดน่ะเอาตัวนั้นเหมือนคนเดินประตูเข้าออกเมืองอะครับโดนดูเข้าดูออกก็ดูแค่ตรงประตูเมืองเนี่ยไอ้นี่มันเกิดขึ้นเป็นอกุศลอันนี้มันเกิดขึ้นเป็นอกุศลคืออย่าไปเพ่งเพราะไม่งั้นมันจะมีอัตตาไปทำตัวไหนที่ปรากฏชัดอะกายเวทนาจิตธรรมอะไรเงี้ยขันธ์ห้าเนี่ยก็ท่านก็ให้รู้ว่าเป็นสิ่งที่รูปกับนามเท่านั้นเองเพราะมันจะทำลายบัญญัติไปก็เราก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยพระเจ้าก็จะแสดงศีลจุลศีลมัชฌิมาศีลคำว่าศีลตัวนี้ก็คือเย็นปกติธรรมชาติที่เราคุยกันนี่แหละ เมื่อจิตมันมีความรู้ตัวต่อเนื่อง being ภาวนาเนี่ยภาวนามันก็จะสมบูรณ์จากนั้นมันก็จะพระเจ้าก็จะบอกให้มีสติตัวเองนะมีสัมปชัญญะนะสำรวมอินทรีย์แล้วก็ยินดีกับภาวะตัวเองเราก็จะอารมณ์มันก็จะใหญ่ขึ้นจิตของเราเขาเรียกมหคตะคืออารมณ์ทั้งหมดเลยมันจะเล็กกว่าเราเล็กกว่าเราแต่ถ้ามันใหญ่กว่าเราเช่นเรานั่งอยู่แล้วมันมีบ้านมีเมืองอะไรมันใหญ่กว่าเรามันเป็นสิ่งอื่นนอกจากจิตอย่างเงี้ย จิตเราก็จะกำลังน้อยเรียกว่าอินทรีย์มันไม่ถึงทีนี้พอจิตเห็นตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องไปแล้วก็ต้องเห็นโทษในนิวรณ์นะการเห็นโทษในนิวรณ์ก็คือปล่อยให้นิวรณ์มันเกิดเลยนะไม่ต้องไปคิดไม่ต้องพูดความคิดที่อยากจะพูดหรือฉันดีไม่ดีบางทีมันซ้อนกันว่าฉันคิดจะพูดอย่างนี้อย่างนี้เฮ้ยฉันไม่คิดจะพูดอย่างนี้มันซ้อนกันนะซ้อนลึกลงไปลึกๆต้องระวังตรงนี้ให้ดีแต่ถ้าเราเห็นทันปั๊บยิ่งดีเลยนะ บางทีเนี่ยอย่างพระเซนเนี่ยเขาจะใช้วิธีด่าให้แบบกระชากจิตอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คนนั้นน่ะเห็นจิตตัวเองเหมือนพระทิเบตเนี่ยทะเลาะกระทืบเท้ากันเป็นไดแลกติกก็เป็นวิธีการหนึ่งเพื่อให้คนที่นั้นเขารู้ว่าเขามีกิเลสไหมอะไรเงี้ยบางคนปานีตมากก็ไม่รู้ยังมีอาจารย์ท่านหนึ่งอยู่วัดลิงขบแต่ก่อนผมอยู่วัดลิงขบนะหลวงพ่อเจ้าคุณลาดเมธาจารย์เป็นลูกศิษย์เจ้าคุณอุบาลี มีก็ท่านก็เป็นคนในวังอะทีนี้มีโยมอุปถากท่านหนึ่งอายุมากแล้วเป็นคนในรั้วในวังเหมือนกันไปศึกษาพิธรรมมาแล้วก็ไปเรียนกับที่วัดมหาธาตุปฏิบัติธรรมเป็นคนบุญดีมากแล้วท่านก็บอกโอ้โหบรรลุธรรมแบบจิตแจ่มใสแล้วรู้แจ้งได้ปฏิบัติแล้วสมัยก่อนนี่เขาทำจริงๆนะไม่ใช่ทำแบบเราอะไรเงี้ย ก็ทำคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าสื่อมันน้อยเงินมันไม่มีห้างอะไรมันไม่ค่อยมีมันเงียบๆใช่ไหมบรรยากาศมันก็จะง่ายทีนี้ท่านก็ไปกราบอันนั้นไปกราบตรงนั้นหลวงพ่อโยมเจ้าขาท่านเจ้าขาโยมเนี่ยเห็นธรรมแล้วเห็นรู้ทันความคิดแล้วเนี่ยวางได้หมดแล้วแล้วท่านก็บอกโอ้อีตอนแหลไปมึงหนีไกลๆตีนกูโอ้โหโกรธเลยไปเลยปัดตูดไปเลยนะหายไปประมาณเป็นเดือนค่อยกลับมาใหม่อยู่วัดลิงขบก็หลวงพ่อเจ้าคุณผิวอายุ97 ปีเป็นลูกศิษย์เจ้าคุณอุบาลีนี่ก็เป็นก็คือบางทีเราเห็นพระทั่วๆไปคนเราก็อยากสอนนะเนาะบางทีเราก็นี่เมื่อคนนั้นอาจจะไม่ดีแล้วก็ดีแล้วล่ะมันมีเมตตาปราณีแต่เราก็อย่าคือต้องทันตัวเองก่อนทีนี้ถ้าทันตัวเองปั๊บเนี่ยมันจะสมบูรณ์เลยมันไม่มีในขอที่เราจะไปทะเลาะหรอกมันมีแต่ทางธรรมตัวนี้ทีนี้อยากเน้นตัวหนึ่งก็คือว่าอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอารมณ์ปรมัตถ์อยู่แล้วเช่นของพุทธเนี่ยนิวรณ์มันเกิดตลอดนั่นแหละชอบไม่ชอบเหนื่อยหน่ายรำคาญฟุ้งซ่านสงสัยตั้งความคิดอย่างเงี้ยมันเกิดจากการที่จิตเราไม่อยู่ขณะหนึ่งไม่เห็นความคิดมันเกิดดับถ้าเห็นไอ้ตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปนี่เป็นนิวรณ์อ่ะมันเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานโดยธรรมชาติทีนี้โดยมากเราจะหลงกับความคิดเพราะว่ามันไม่ทัน
ถ้าเห็นความคิดปั๊บมันก็จะเป็นธรรมานุปัสสนานี่ความคิดเกิดดับไปเรื่อยๆก็ให้รู้ตะล่อมให้มันเป็นตัวรู้กับสิ่งถูกรู้ต้องให้อยู่ขนาดเดียวกันนะอย่าให้แยกเป็นอันขาดถ้าแยกเนี่ยมันจะมีคนไปเห็นที่นี่มันจะเกิดช่องว่าเฮ้ยฉันเห็นตัวนี้เนี่ยมันจะไปเผลอคิด แล้วมันจะไม่ทันความคิดไม่ว่าจะเป็นความรู้แตกฉานขนาดไหนก็ตามมันก็เป็นพวกอธิโมกข์พวกญาณพวกฌานพวกนี้แต่มันจะลึกๆมันจะมีตัวที่10อยู่คือนิกันติคือความพึงพอใจอย่างเงี้ยความติดใจนิดเดียวเท่านั้นเองงั้นตอนที่พระเจ้าท่านบรรลุธรรมเนี่ยท่านเห็นวิปัสสนาตัวเนี้ยท่านก็ภาวนาเข้าไปทีนี้วิธีการของท่านไม่ได้ไปเพ่งเลยนะถ้าเพ่งเอาอัตตาไปเพ่งเนี่ยมันยังเป็นอกุศลอยู่มันก็จะเป็นฌานใช่ไหมเป็นอารมณ์สมมติก็คือเพ่งรับอารมณ์หนึ่งให้มันอยู่ต่อเนื่องนานๆแล้วก็ขยายมันเล็กลงเยอะเยอะใหญ่ขึ้นย้ายซ้ายย้ายขวาเนี่ยไม่นานไปบางทีมันก็ปุ๊บไปเกิดปิติสุขขึ้นมาเป็นฌานเนี่ยอย่างพวกลัทธิต่างๆเขาใช้อัตตาไปเพ่งความคิดไปเพ่งใช่ไหมหลังจากนั้นมันก็จะทีนี้พอได้ปิติสุขขึ้นมาโอ้โหเกิดแสงเกิดเบาตัวลอยเปิดปวดการอะไรเงี้ยอาจจะมีเสียงทิพย์อะไรต่างๆมาแต่เป็นสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงมันก็ออกมาใช่ไหมพอออกมาปั๊บเนี่ยอยากได้อีกทีนี้พออยากได้อีกปั๊บมันเข้าไม่ได้แล้วเพราะว่าความอยากหรืออัตตามันอยากมากใช่ไหมมันต้องใช้เวลานานไอ้พวกนักพจน์นอกศาสนามันก็เลยต้องผูกผ้าบ้างผูกโกนผมทาขี้เถ้าบ้าง เพื่อให้แสดงตัวเองว่าตัวเองเนี่ยได้ประสบการณ์ตัวนั้นไงแต่ก็แอบไปทำมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่พวกนี้ก็เลยวุ่นวายใช่ไหมอย่างอาจารย์สัญชัยอาจารย์พราหมณ์ภาวลีอย่างเงี้ยมีลูกศิษย์ลูกหาก็ตัวเองก็ได้แล้วแหละแต่มันไม่ได้ก็เลยต้องส่งลูกศิษย์ไปถามพุทธเจ้าว่าท่านบรรลุยังไงเรื่องพราหมณ์ภาวลีนะอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ในสมัยพุทธเจ้าทีนี้วิธีการของพุทธเจ้าคือปล่อยให้มันเกิดขึ้นเลยดีเลยนะถ้าเห็นวิปัสสนาเนี่ย อันนี้มันก็เกิดดับไอ้ต้องปล่อยมาอารมณ์ปรากฏไหนชัดเสียงชัดขึ้นมาเจ็บก้นนั่งอยู่หรือความคิดมันเด่นชัดจิตมันเด่นชัดอะไรเงี้ยเราอย่าไปเกณฑ์มันเหมือนลิงอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยลิงเขาก็อยู่ในห้องนี้มันไม่บอกว่าอันนี้เป็นกายอันนี้เป็นเวทนาเป็นจิตนะมันก็โดดชนซ้ายชนขวาบางทีก็1 2 3บางทีก็ทำมาก็ให้มันตะล่อมอยู่ในนั้นพอตะล่อมมันไม่ไปไหนหรอกมันเหนื่อยมันก็อยู่ของมันใช่ไหมมันก็ อารมณ์มันเป็นแบบนั้น ฉะนั้นพอเห็นตัวนี้แล้วจิตมันก็จะเข้าฌานโดยธรรมชาติเลยแต่ฌานโดยของวิปัสสนาพุทธเจ้านี่ก็คือว่ามันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วเมื่อจิตมันรู้ความเป็นจริงอย่างที่อธิบายให้ฟังหลายๆท่านคงมีประสบการณ์นั่นแหละก็คือมันถอนพอเห็นโทษในนิวรณ์มันก็เกิดดับมันปล่อยเห็นมันไม่นานมันก็ปล่อยมันก็จะเข้าฌานก็คือปิติสุขเอกคตาก็จะเข้ามาแหละทีนี้หลังจากนั้นจะต้องน้อมจิตไปเห็นอารมณ์นั้นเกิดดับ เพราะอะไรเพราะว่ามันจะต้องเกิดกับดับเห็นคุณเห็นโทษเห็นความเกิดความดับแล้วก็อุบายเป็นเครื่องสลัดออกคือนิสรณไม่ใช่อุบายหรอกก็คือปล่อยวางนิสรณะแปลว่าไม่แล่นไปตามอารมณ์นั้นอะไรเงี้ยเหมือนเราอยู่ในสายน้ำเนี่ยเราก็ยืนขึ้นบกใช่เราไม่ปล่อยให้ตัวเราไหลไปตามกระแสความคิดอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าก็จะเห็นตัวนี้พอเห็นตัวนี้เป็นตัวหลักแล้วเนี่ยวิปัสสนาญาณมันเกิดปั๊บเนี่ย ต่อไปมโนมยิทธิญาณพวกอะไรต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นเมื่อจิตมันเป็นกุศลจิตฉะนั้นตัวปัญญาเจตสิกเนี่ยไม่ใช่ไปเห็นสุญญตาไม่ใช่ไปเห็นว่างเปล่านะเห็นประสบการณ์ตรงกับไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ว่ามันไม่ใช่นิจจังทุกขังอนัตตาแบบคิดนะเพราะว่ามันถ้าเป็นคิดนะอย่างเช่นเราไปเห็นเด็กกำลังเกิดป่วยอย่างเงี้ยหรือขอทานเนี้ยพอเราไปเห็นปั๊บเราไปเห็นทุกข์ขึ้นมา ไอ้ทุกข์ตัวนั้นแล้วเราคิดมันเป็นไตรลักษณ์เหมือนกันเราก็จะดิ้นรนที่จะช่วยเด็กคนนั้นให้เกิดให้มันพ้นทุกข์อ่ะอันนี้ตัวนี้สำคัญก็คือไตรลักษณ์ที่มันเป็นระดับจริยธรรมเห็นพระคุณเจ้าปฏิบัติธรรมเห็นคนแก่เราอยากช่วยเขาพ้นทุกข์เนี่ยเราเห็นจริงๆนะไม่ใช่คิดเห็นแล้วแขนขาเราจิตใจเรามันจะอ่อนโยนทันทีมันจะต้องรีบหาวิธีช่วยนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าไตรลักษณ์แบบธรรมชาติ ฉะนั้นคนที่พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้อยู่กับที่ใช่ไหมท่านจะเดินทางทุกวันไปอยู่ในชุมชนนั่นแหละเพราะว่ามันทำให้เกิดกุศลนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือไตรลักษณ์เมื่อภาวนาเมื่อเจริญวิปัสสนาก็คืออาการเกิดดับทำไมต้องเกิดดับเพราะว่าจิตมันดับเกิดดับทุกขณะแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นการเกิดดับของจิตเนี่ยทีนี้พอเราจะคิดมันมีตรงที่ว่าถ้า
ถ้าเห็นภาวะเนี่ยเสียงนี่มันเกิดแบบมันปึ๊บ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 สัญญามันเกิดความคิดมันเกิดปึ๊บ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 นะแต่โดยมากสัญญาเวทนามันพอเห็นชัดแต่ไอ้ตัวสังขารคือความคิดปรุงแต่งอย่างพระคุณเจ้าบอกมันไม่ค่อยชัดมันคือมันยังมันไหลออกไปนะมันเกินขนาดหนึ่งไปใช่ไหมครับอันนั้นก็ต้องต้องต้องยอมรับความจริงว่าไปไหมอะไรเงี้ยถึงจริงๆนะอะไรเงี้ยนะไม่ใช่ปรุงแต่งเพ้อเจ้ออยู่บางทีก็สังเกตดูถ้าคนพูดอย่างพระเจ้าพูดท่านจะไม่พูดเพื่อชักชวนไม่พูดเพื่อเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนแบบว่าให้บังคับอ่ะแต่พูดเพื่อให้รู้แจ้งเพื่อให้คนฟังรู้แจ้งนะให้เข้าสู่จิตลำดับเขาเรียกธรรมานุสาลีดังนั้นถ้าพระพุทธเจ้าท่านทรงพระชนชีพอยู่ท่านก็จะแสดงธรรมเราก็ปล่อยจิตไปนะมันเริ่มต้นก็เห็นความคิดของเราเกิดดับใช่จากนั้นก็จะเข้าวิปัสสนาแล้วพระเจ้าก็จะไกด์ไปเรื่อยๆเห็นคุณเห็นโทษอะไรเงี้ยแล้วจากนั้นก็จะแสดงอริยสัจสี่ถ้าเห็นอริยสัจสี่ก็จะเข้าสู่ปากของอริยมรรคแล้วครับฉะนั้นตัวสำคัญเนี่ยมันคือปรากฏการณ์ที่มันเป็นเกิดดับนั่นเองพอเกิดดับปั๊บเนี่ยความโลภมันก็ไม่เกิดความโกรธมันก็จะดับของมันพร้อมกับจิตดังนั้นจิตเกิดดับจะโลภจะโกรธจะหลงไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมันก็ดับมันจึงพ้นไปจากไม่ต้องพ้นออกมาที่ว่ามันรู้ของมันแบบนั้นจะให้มันรู้อยู่ของมันอย่างนั้นมันก็ผิดอีกนะอย่างที่คุณอะไรหลายๆท่านพูดนี่แหละแต่ช่วงที่มันพระพุทธเจ้าจะไม่พูดดักหน้านะเพราะอะไรเพราะมันเป็นปรากฏการณ์ข้างในของแต่ละคนท่านก็จะส่งถึงแค่สัมมัญนญาณนะแล้วก็คืออันนี้รูปนามนี่ขันธ์ห้านะไอ้ขันธ์ห้าก็คือสรุปรวมไอ้ความหลากหลายทั้งหมดในโลกที่จิตเราไปฟุ้งอ่ะให้มันอยู่แค่ขันธ์ห้าเพราะขันธ์ห้าเนี่ยย่อลงมาอีกให้มันอยู่แค่รูปกับนามคือตัวรู้ว่าสิ่งที่ถูกรู้เท่านั้นเองท่านบัญญัติก็จะหายไปโดยธรรมชาติจากนั้นจิตมันยาวมากขึ้นมันก่อเนื่องเพราะว่าปฏิจจสมุปบาทตัวนามรูปปัจจยปริฆายานเนี่ยมันก็จะตะล่อมให้อยู่กับจิตเกิดก็คือวิชาเป็นปัจจัยสังขารวิญญาณนามรูปสัญญาตนาภาษาเวทนาเกิดอันนี้ก็คือสายเกิดทีนี้คนทั่วไปมันยินดีในสายเกิดไงความคิดนะไม่ใช่คนทั่วไปความคิดนะมันมักจะยินดีในความเกิดเพราะว่าเป็นวิสัยของเขาเนาะเราอยู่ในโลกมันมาเกิดมาเป็นแบบนี้เป็นวัฏจักรทีนี้สายดับคือนิโรธวารเนี่ยมันมองไม่เห็นนะไม่ค่อยยินดีในสายดับถ้ายินดีในสายดับก็จะเป็นมรรคนั้นมันจะมีอยู่สองตัวแค่เกิดเนี่ยเสียงเนี่ยเกิดแล้วก็ดับคนก็มักจะเคาะไปเรื่อยๆสนุกกับความคิดนะแต่นี่พระอริยะท่านเห็นนี้เกิดดับไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเจ็บทำไมต้องเห็นเกิดดับเพราะว่าเมื่อจิตมันพังขยานไงพังขยานอาจจะบอกว่านี่เป็นสมมุตินะอาจารย์พูดเรื่องสมมุติอะไรเงี้ยไม่ใช่คือมันเป็นปรากฏการณ์ของมันอย่างนั้นทีนี้พอเห็นดับเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นแต่ดับนะก็คือความดับเนี่ยเสียงมันก็เกิดข้อเมื่อไหร่ก็ดับทีนี้มันจะเร็วขึ้นพอเร็วขึ้นมันก็จะมีอะไรก็เกิดดับมันก็ทีนี้ไอ้โลภโกรธหลงมันก็เป็นปฏิปักษ์อยู่แล้วไม่ต้องไปบอกว่ามันเป็นสุญญตาว่างอะไรพอขอให้ภาวนาเข้าไปมันก็จะไหลเข้าไปทางนี้เหมือนกับเราทิ้งลูกมะพร้าวหรือท่อนไม้ลงแม่น้ำลงลำคลองไปมันก็ไหลลงคลองลงอ่าวลงอะไรลงไปเดี๋ยวถ้ามันไม่มีอะไรขวางเนาะลงแม่น้ำก็จะลงทะเลวันหนึ่งอันนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ตกกระแสแล้วเป็นพระโสดาบันพอเร็วขึ้นแรงขึ้นอย่างนี้มันเคาะมันก็เจ็บคิดทีไรมันก็เจ็บคิดทีไรมันก็ต้องบีบคั้นให้พูดให้คิดให้แสดงออกมาให้มีข้อจำกัดมันเป็นแบบนั้นทีนี้มันก็จะเห็นทุกข์ในนั้นแหละนั้นครูบาอาจารย์ที่ท่านผ่านพวกนี้มาแล้วท่านก็จะพูดคำสองคำเท่านั้นเองแต่ถ้าใครอยู่วัดป่าวัดอะไรก็จะเคยชินเพราะว่าท่านบางทีท่านก็จิตมันส่งออกนอกมันก็ทุกข์แค่พูด2-3คำแล้วเราพ้นปฏิบัติอยู่แล้วนี่ก็จะเห็นปุ๊บทันทีเลยอันนี้ก็เป็นอรรถรสอย่างหนึ่งซึ่งครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้ท่านปฏิบัติมาเนี่ยท่านก็เป็นแบบนี้แต่รูปลักษณ์ที่ทำให้ท่านประทับใจไม่ใช่คำพูดไม่ใช่การเป็นนู่นเป็นนี้หรือฉลาดหรือท่านู่นท่านี้แต่คือความสงบเรียบง่ายอาจาระมองตาก็สงบจริยวัตรความเป็นอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันมันมันเหมือนเราเห็นภูเขายอดเขาหิมาลัยเขาหิมาลัยบางทีเราไม่เห็นทางขึ้นใช่ไหมแต่เห็นยอดมันนิ่งอยู่ถ้าครูบาอาจารย์ที่ถึงท่านก็จะเป็นแบบนั้นไม่ค่อยหวั่นไหวกับอะไรอันนี้ก็เป็นลักษณะที่
บางทีท่านบรรลุท่านรู้แล้วท่านอยากจะหนีไป แต่ท่านก็ไม่หนีไปเพราะว่ามันคือหน้าที่ของท่านที่จะต้องยืนยันสัจธรรมของพระพุทธเจ้า ให้พวกเราให้รุ่นหลังๆนะนำไปปฏิบัติหรือว่าเห็นอะไรเงี้ยไม่ใช่การแสดงอาการที่แบบพวกที่อะไรเงี้ยนะที่เราเห็น ก็อันนี้ก็เป็นบุญของเราที่เราได้เข้ามาถึงทางตรงนี้แล้วโลกตอนเนี้ยมันก็ลองคิดดูอ่ะไม่มีใครหนีจากโลกโกรธหลงไปได้หรอกไม่จะเป็นนักปรัชญานักคิดคนที่รวยที่สุดจนที่สุดเขาก็ยังทุกข์อยู่ทุกวันเนี่ยทีนี้คนภาวนาจะดีตรงที่ว่า ทุกคนอยู่ณขณะเดียวกันนี้เองนะพระอินทร์พระพรหมพระยมการเศรษฐีจตุโลกบาลเนี่ยอยู่ทั้งวินาทีตอนเนี้ยเดียวกันเลยแล้วมันอยู่ที่ว่าขณะวินาทีถัดไปเนี่ยจิตของใครจะเบากว่ากันเท่านั้นเองดังนั้นวิธีคิดอย่างนี้มันก็จะไม่ทิ้งช่วงให้เราไปอิจฉาไปคิดคนนั้นรวยคนนี้จนอะไรเนี่ยอย่างอีกแล้วจิตมันก็จะพุ่งตรงไปเลยถ้าภาวนาถูกครับดังนั้นเมื่อจิตมันพุ่งตรงไปถึงเนี่ยแค่แผ่เมตตาไปเนี่ยมันก็ถึงอานิสงส์มากมายครับก็ผมพูดคุยนานไปนิดหนึ่งทีนี้ก็คือว่าวิธีการค้นพบวิปัสสนาเนี่ยมันอยู่ทุกขณะปัจจุบันมันเริ่มต้นขณะปัจจุบันแล้วปล่อยอารมณ์ให้เกิดขึ้นแล้วก็ตามไปเรื่อยๆแล้วให้ถึงมรรคไม่ต้องไปพูดพรรณนาเป็นโทษคนนู้นอันนี้มากเพราะว่าเมื่อไหร่จิตมันถึงมรรคมันก็จะทำลายกิเลสถ้าไม่ถึงมรรคเนี่ยพูดยังไงมันก็ไม่ตัด มันตัดไม่ได้ มันอาจจะคิดแล้วก็ข่มได้ปลอบใจตัวเองได้ แต่ถ้าจะให้จิตมันบริสุทธิ์จริงๆต้องเร่งให้ถึงมรรคพระพุทธเจ้าเวลาท่านแสดงธรรมข้างในท่านจึงมุ่งให้มันบรรลุธรรมท่านมีทาร์เก็ตของท่านไม่ใช่พูดแสดงตัวเองไปเฉยๆนะครับอันนี้ก็ถ้าเราอยากรู้ว่าเรื่องนี้ก็ไปดูทีฆนิกายเนาะทั้งทีฆนิกายมัชฌิมานิกายแล้วมันอ่านไม่ยากเท่าไหร่อ่านแล้วก็ลองสรุปดูแล้วมันจะเห็นเป็นขั้นตอนแบบแล้วก็ช่วงที่มันเกิด มโนมยิทยานอิทธิวิทยานพวกเนี้ยที่ประโสดหูทิพตาทิพบางทีก็เห็นอดีตชาติของตัวเองเนี่ยมันพวกนี้มันเป็นวิบากของราคะโทสะเพื่อจะให้เราจิตของเราเนี่ยไปยึดมั่นมันใช่ไหมบางคนไปเห็นตัวเองอดีตชาติเป็นไงมันยากมากนะเพราะมันเป็นความละเอียดอ่อนของจิตมันเป็นจริงๆถ้าไม่เข้าใจเรื่องปัจจนามันก็จะยึดถือใช่ไหมแล้วบางทีพยายามมารเนี่ยภพภูมิทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าสวัสดีมารเขาสร้างให้มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วจิตเราก็ติดตรงนี้มันคือเครือข่ายของมารท่านอยู่ชั้นปรินิมิตสวัสดีครับก็ก็ก็จะดึงเราจะไปลึกขนาดไหนเนี่ยบางทีมันจะเห็นอนาคตด้วยซ้ำนะอนาคตด้วยซ้ำยิ่งถ้าเห็นอนาคตเนี่ยยิ่งไปใหญ่เลยบางทีมันก็มาพอกพูนว่าตัวเองจะบรรลุธรรมหรือจะช่วยคนอะไรเงี้ยอาจจะเผลอได้นะครับเผลอได้ทำไมอย่างเช่นว่าอนาคตมันก็ไม่มีหรอก มันมีแต่ขณะปัจจุบันนี้บางคนอาจจะตั้งว่าอีกสักแสนโกฏนะหรืออีกล้านชาติข้าพเจ้าจะปฏิบัติธรรมแล้วจะทำบุญแล้วตอนชาตินี้เอาแบบง่ายๆก่อนก็แล้วกันขอให้ขึ้นสวรรค์ก่อนเนี่ยทีนี้ถ้าทบทวนดูจริงๆเนี่ยวันเนี้ยตอนนี้อาจจะเป็นชาติที่เป็นล้านๆกับที่เราตั้งใจมาแล้วก็ได้นะอันนี้ก็เดี๋ยวผมคุยนานไปแล้วก็คืออยากให้ท่านภาวนาเรื่อยๆมีเวลานะครับพระพุทธเจ้าวางไว้แล้ว ท่านนอกจากนั้นก็อาจจะเป็นเทคนิคบางอย่างเท่านั้นเองแต่ถ้ามันไปไม่ได้มันตันแล้วก็กลับเข้าไปดูพระไตรปิฎกเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็จะมีครูบาอาจารย์แนะนำแล้วก็นอกจากแนะนำแล้วท่านยังมีสิ่งแวดล้อมมีวัดการพ่อวัดปฏิบัติความสะอาดของวัดวิถีชีวิตที่ฉันพวกเนี้ยมันปุถุชนค่อนข้างจะถ้าไม่เข้าใจวิถีชีวิตพวกนี้อาจจะโมเมได้ง่ายว่ามันอยู่ได้แบบเรียกอะไรอะ มันเหมือนไม่มีผลอะวิถีชีวิตของพระเนี่ยของการปฏิบัติธรรมทางใจมันมีผลมากๆครับก็ฝากเพิ่มไว้นิดนึงเท่านั้นเองก็ขออนุโมทนาแล้วก็คุณเจ้าก็แสดงธรรมได้ดีมากๆถูกต้องหมดครับขอบคุณคนท่านที่ปฏิบัติมาก็ถูกหมดแต่ขออย่าให้หยุดแล้วก็ภาวนาไปเรื่อยๆนะครับจนให้มันถึงที่สุดแห่งทุกข์ที่พระพุทธเจ้าท่านหวังท่านก็นั่งมองเราอยู่รอเราอยู่ครับสวัสดีครับคุณเจ้า สาธุขอเจริญพรอาจารย์นะที่ได้คอมเมนต์แล้วก็ให้ข้อคิดอะไรหลายอย่าง อยากเชิญอาจารย์เข้ากลุ่มที่เรียกว่ามีกลุ่มที่จะมาตั้งขึ้นใหม่ได้หรือเปล่า ได้ครับก็เอาตามที่พระคุณเจ้าเห็นในนิมิตแหละทำยังไงที่เป็นกุศลก็ได้ทั้งหมดสาธุอาจารย์ทรงความรู้
คือโยมฟังเพลินเลยคืออาตมาก็ฟังคือฟังอาจารย์ได้สอนแล้วก็และถึงตอนนี้ก็ถือได้ว่าคืออายากที่ว่าสอนปริยัติแล้วก็มาทางปฏิบัติคือเป็นผู้ปฏิบัติด้วยได้ยากก็เดี๋ยวค่อยเชิญอาจารย์เข้าในกลุ่ม เพราะว่าคือน่าจะเป็นประโย ชื่อ ชน์ กลุ่มอะไรครับ กลุ่มไลน์หรือว่ากลุ่มที่วัดครับผ กลุ่ ม มไลน์คือชื่อกลุ่มธรรมะรื่นรมย์ ครับผม สาธุก็ขอเจริญพรเป็นอย่างมากที่ได้เข้ามาร่วมสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในส่วนของหลักการปฏิบัติไม่ได้ออกไปนอกเกินเป็นเรื่องของการปฏิบัติเพื่อเป้าหมายไปสู่ความหลุดพ้นซึ่งก็กลุ่มวิปัสสนากรุ๊ปเนี่ยที่คุณพจน์ตั้งขึ้นก็มีเป้าหมายอย่างนั้นก็หลายท่านที่ แล้ว ได้ ก็ ประโย อยา ช ก น์ ขออนุญาตแจ้งนิดนึงได้ไหมครับ ถ้า ได้ คนที่ปฏิบัติอยู่ในนี้เนาะมีแจ้งข่าวคือว่าที่หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จที่ทำไว้อะนะครับบาลีพุทธโคตก็มีเอกสารหนังสือพระไตรปิฎกมีสื่อ แล้วก็มีงานวิจัยหลายๆตัวเนาะที่เขาทำไว้ แล้วก็ที่สำคัญท่านจะมีเครือข่ายศูนย์ปฏิบัติธรรมทั่วประเทศไทยอย่างเช่นพระอาจารย์บุญเลิศวัดอยู่ทางใต้เนี่ย หรือหลายที่ทั้งเพชรบุรีราชบุรีอะไรต่างๆโดยมากก็จะเป็นครูบาอาจารย์ที่จบจากพุทธโคตไป แล้วก็ไปทำศูนย์ปฏิบัติธรรม ที่ทำโมลีที่ธรรมวิโรจนะทั่วประเทศอ่ะนะพระธาตุล่ำเปิงพระธาตุสีจอมทองหรือทางเหนือใต้ออกตกครับ ถ้าใครมีเวลาก็อยากจะไปลองปฏิบัติดูหาที่เงียบๆสัปปายะหน่อยก็ขอเชิญชวนเลยนะฟรีนะครับยิ่งที่ทำโมลีท่านเจ้าคุณภาวนาท่านรออยู่ เอาปลาอาหารตัวนี้อากาศเย็นสบายแล้วลองไปนั่งภาวนาสักหน่อยสิอะไรเงี้ยไปแบบไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้นะ ก็ขอเชิญเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันมีเรื่องทุกข์ของโลกเยอะอยู่ สื่ออะไรต่างข้อมูลต่างคนก็อยากจะได้เราเป็นขี้ข้าเนาะให้ซื้อให้หาอะไรเงี้ยเพราะเห็นเราเป็นเหยื่อไปหมดแล้วเราก็กดดันทั้งเศรษฐกิจก็ไม่ดีอะไรบางอย่างเยอะอันนั้นธรรมะก็ยังช่วยได้นะพระคุณเจ้าเนาะอย่างที่วัดพระอาจารย์ก็ว่างอยู่2-3 วันไปนั่งภาวนากับอาจารย์ มีญาติธรรมมาเรื่อยๆวันนี้ก็มี3 ท่าน3 ท่านก็มีเก่าที่เก่าด้วยก็4-5 ท่าน6 ท่านเดี๋ยวให้อาจารย์เห็นว่ามีผู้ฟังอยู่ในห้องนี้ด้วยอาจารย์มองเห็นไหม ครับเห็นครับ สวัสดีครับ ต้องเอาให้บรรลุธรรมวันพรรษานี้เลยนะถ้าได้ก็ใครจะอยากจะบวชเป็นแม่ชีต่อเดี๋ยวหาเจ้าภาพให้เดี๋ยวเป็นเจ้าภาพ ครับทุก อาจารย์อยากจะปฏิบัติต่อเป็นนักพจน์แล้วเนี่ยสักหน่อยสิอะไรเงี้ยนะเอาเต็มที่เลยนะ คือถามแล้วท่านอาจารย์ ว่ามีความมุ่งหมายอย่างไรก็บอกว่าไม่อยากเกิดอีกแล้ว มีเป้าหมายชัดเจน คือเขาไม่อยากเกิดอีกแล้วเขาต้องการสิ้นภพจบชาติในชาตินี้ก็ญาติธรรมท่านอื่น มีท่านใดจะเพิ่มเติมเสริมอีกบ้างหรือมีข้อ โย ข้อ ม งใจ เจ้า อะไร ค่ะพระอาจารย์โย ใคร ม นะ ขอเสริมนิดนึงเจ้าค่ะพระอาจารย์ ได้ โยม ได้ เจ้า เลย ค่ะ เนาะได้เลย จริงๆแล้วเนี่ยนะคะคำว่าปฏิบัติเนี่ยคำว่าปฏิบัติเนี่ย มันตั้งขึ้นมาเนาะมันตั้งขึ้นมาเพราะว่าความคิด จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวพวกเราเนี่ยทุกคนเลยค่ะ ธรรมชาติของเราอะมีศีลสมาธิสติปัญญาเนี่ยคำว่าสติคือสติปัจจุบันหรือว่าสติธรรมดาเนี่ยค่ะสมาธิก็สมาธิธรรมดาเนี่ยมันไม่ต้องไปทำอะไรมากมายหรอกค่ะไอ้ที่ทำทั้งหมดเนี่ยยิ่งทำยิ่งคล่องยิ่งทำยิ่งยึดยิ่งเห็นสมาธิก็ยิ่งยึดพุทธสังขารมันปรุงแต่งทั้งหมดแต่ไม่ยอมรับว่าสังขารนั้นปรุงแต่งแม้กระทั่งขณะพูดก็ยังไม่รู้ว่าตัวเอง
พูดอยู่ มันปรุงแต่งอยู่เนี่ย มันขนาดเนี้ยมันปรุงแต่งอยู่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองปรุงแต่งอยู่ แล้วจิตที่ส่งออกนอกอะก็ไม่รู้ว่าจิตส่งออกนอก เพราะทั้งหมดทั้งมวลน่ะค่ะ คือส่วนมากเราจะพูดแต่เรื่องข้างนอกทั้งหมดเลย เรารู้ทั้งหมดเลยเรื่องข้างนอกเรื่องของบุคคลอื่นน่ะ แต่สิ่งที่เราไม่รู้คือเราไม่รู้ตัวเอง เราไม่รู้ว่าตัวเองน่ะค่ะ เราไม่รู้เรื่องของตัวเองเลย แต่เราอะรู้ทุกอย่างหมดเลยเรื่องของคนอื่นน่ะ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเรารู้หมด แต่สิ่งที่ขาดอย่างเดียวเลยคือเรารู้ตัวเอง เรารู้ตัวเอง เรารู้ว่าจิตเนี่ยมันดับยังไง มันจะไอ้ตามรู้ตามดูไอ้ตามรู้ตามดูคืออะไรล่ะคะ จริงๆแล้วมันคือสังขารปรุงแต่ง มันคือสังขารปรุงแต่งทั้งหมดยิ่งตามดูตามรู้ก็สังขารนั่นแหละค่ะเป็นตัวตามดูตามรู้อยู่ มันไม่มันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ นอกจากสังขารปรุงแต่งแล้วเชื่อด้วยนะคะ เชื่อไอ้สังขารที่มันปรุงแต่งอยู่เนี่ย เชื่อว่ามันน่ะเป็นจริง เชื่อความคิดน่ะค่ะ แล้วก็เชื่อสิ่งที่รู้ อย่างเงี้ย แต่เมื่อไหร่ที่เราเห็นตามความเป็นจริงเนี่ย อย่างเช่นพระอาจารย์มหาบุญเลิศท่านชี้จุดแล้วว่า มันแค่รู้ซื่อๆ รู้ซื่อๆ รู้ตามจริงเนี่ย มันเป็นยังไงก็คือรู้ตามนั้นเนี่ยค่ะ เราไม่ต้องไปปรุงมันหรอก คือตาเรากระทบปุ๊บเราก็เห็นแบบไหนก็คือแบบนั้น เมื่อไหร่ที่เราแทรกแซงน่ะค่ะ ธรรมชาติจริงๆอะ ถ้าเห็นสภาพธรรมชาติจริงๆเนี่ย เขาเป็นของเขาแบบนั้นเลย เห็นแบบไหนก็คือแบบนั้น สภาพจริงๆ ไม่มีใครแทรกแซง ไม่มีใครวางมันได้เลย มีแต่เขาละเขาวางกันเองทั้งนั้น อ่า เขาโกรธเขาก็โกรธกันเอง อย่างเงี้ย เขาพอใจเขาก็พอใจกันเอง มันไม่มีเราเลย มันไม่มีเราเข้าไปเป็นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีแต่ธรรมชาติที่เกิดขึ้น แต่คำเนี้ยที่หนูพูดเนี่ย บุคคลที่เห็นน่ะค่ะถึงจะเข้าใจ เพราะว่ามันไม่มีหลักการ มันไม่มีใครเข้าใจ มันไม่มีกฎเกณฑ์ว่าต้องทำแบบนั้น ทำแบบนี้ ที่ยังมีกฎเกณฑ์ยังมีต้องมีบุคคลเข้าใจ มีบุคคลปฏิบัติอยู่ มีบุคคลกระทำอยู่อะค่ะ มันเป็นสังขารปรุงแต่ง หนูว่าปฏิบัติตั้งแต่เจริญยกย่างเหยียบตั้งแต่ขั้นตอนที่1อะค่ะ ก็เห็นสภาพก็ให้ไปดูว่า มันมีธาตุอะไร เย็นร้อนอ่อนแข็ง มันละเอียดมันหยาบยังไง อย่างเงี้ย เหยียบลงไปมันเกิดดับยังไง อะ ยกขึ้นครั้งหนึ่ง ยกหนอเนี่ย ดับพลึบไปทั่วกาย เห็นการดับของมันนะคะ เห็นการดับ เวลาเข้าฌานอย่างเงี้ย ดับหมดไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง ไม่รู้เรื่องเวลานี่ผ่านไปกี่ชั่วโมงเป็นชั่วโมงก็ได้ไม่รู้ ออกมานี่เหมือน10 นาที 15 นาที อย่างเงี้ยค่ะ นั่นน่ะคือการเข้าฌาน มันจะเห็นสภาพมันเลยว่า มันไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันเข้าไปอยู่ข้างใน แต่มันไม่รับรู้อะไรภายนอก ดังแค่ไหนก็ไม่รู้ เหมือนมันอยู่คนเดียวอะ มีอยู่เป็น100คนก็เหมือนอยู่คนเดียว เนี่ยคือสภาพของฌาน ฌานไหนหนูไม่รู้ค่ะ หนูไม่เคยได้เรียนมา ในขณะที่เคี้ยวข้าวหนูก็จะเห็นแล้วอาการเนี่ย มันไปเองทุกอย่างเลย ไปเองทุกอย่างเลย ฟันนี่เอื้องอยู่อย่างงั้นเหมือนควายอะค่ะที่มันเอื้องปากอย่างงี้มันอยู่ตลอดเวลาเลย เราไม่เห็นหรอก แต่เมื่อไหร่ที่เราเห็นเราก็จะเห็นว่ามันเอื้องอยู่อย่างงั้นน่ะ ปากเรามันเอื้องอยู่อย่างงั้นตลอดเวลา มันไม่เคยที่จะแบบอยู่นิ่งๆเหมือนที่เราเห็นนะคะ อันนี้คือกำลังสมาธิเนาะ มันก็จะเข้าไปเห็นแหละว่าอาการของการเคี้ยวมันเป็นยังไง ว่าเคี้ยวไปเคี้ยวมาอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นเลยว่ามันไม่ปรุงเลยว่าในขณะที่เคี้ยวมันเคี้ยวเนื้อ เคี้ยวผัก เคี้ยวข้าวมันก็ไม่ว่า มันจะเห็นแต่อาการเคี้ยวไป เนี่ย มันไม่ปรุงว่าเป็นอะไรเลย นี่คืออารมณ์ปรมัตถ์นะคะ อารมณ์ปรมัตถ์ก็คือว่า เราเข้าไปเห็นความจริงของธรรมชาติ คือมันไม่สามารถมีภาษาเข้าไปได้เลย คืออารมณ์ปรมัตถ์มันต้องเห็นบ่อยๆ เห็นต่อเนื่องน่ะค่ะ เห็นอารมณ์ปรมัตถ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่มีเรา ถ้าเข้าไปเห็นในปรมัตถ์ อารมณ์ปรมัตถ์จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่เคยมีเราปรากฏเลย แม้จะใส่ชื่อก็ไม่ได้ จะพูดก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นอารมณ์ปรมัตถ์ เป็นอารมณ์ของธรรมชาตินะคะ มันต้องเข้าไปเห็นอารมณ์ปรมัตถ์เนี่ย พอเห็นอารมณ์ปรมัตถ์เราจะรู้เลยว่า บุคคลพูดขึ้นมาเนี่ย เขาพูดด้วยว่าเขารู้หรือว่าเขาเห็น ถ้าพูดด้วยรู้เนี่ย มันก็สักแต่ว่าพูดอะค่ะ มันจะไม่เหมือนกัน เข้าไปเห็น
เห็นอารมณ์เขาจริงๆเห็นธรรมชาติเขาจริงๆเนี่ยเพราะธรรมชาติจริงๆเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยเขาก็ไม่ต้องทำอะไรด้วยเลยค่ะเขาไม่ต้องทำอะไรแล้วมันไม่มีตัวตนให้รองรับหรอกค่ะอารมณ์ปรมัตถ์น่ะเพราะมันเป็นธรรมชาติมันเห็นแต่ความเป็นธรรมชาติของเขาเขาตายก็ธรรมชาติตายไม่มีเราตายมันไม่มีเรามันไม่เคยมีเรามาตั้งแต่ต้นเลยอะ ถ้าคุณถ้าอย่างเช่นว่าหนูไปเจริญภาวนาเนี่ยค่ะเดินจงกรมนั่งสมาธิกับหลวงพ่อพระอาจารย์สว่างเนี่ยค่ะพระอาจารย์สว่างวัดธรรมโมลีหนูก็ไปตามพม่าหนูก็ไปหมดไปใต้หนูก็ไปหาพระอาจารย์ที่ไปหมดค่ะหลวงพ่อประจักษ์ก็ไปขึ้นเหนือก็ไปหมดเลยค่ะในการปฏิบัติเดินสายปฏิบัติเนี่ยแต่ครูบาอาจารย์ไม่เคยได้มาจี้ไม่เคยได้มาเรื่องมากเพราะว่าอะไรปฏิบัติปฏิบัติแบบหนอๆค่ะช้าๆแต่ส่วนมากหนูจะไม่บังคับจิตบังคับใจนะคะหนูจะเดินธรรมชาติช้าๆแบบธรรมชาติเดินช้าๆแบบธรรมชาติแป๊บเดียวค่ะเข้าอารมณ์ปรมัตถ์เลยพอเข้าอารมณ์ปรมัตถ์เนี่ยเราไม่ต้องไปกระทำสิ่งใดๆเลยเราก็จะเห็นแต่เขาทำงานกันเพราะเมื่อไหร่ที่ปรมัตถ์เกิดขึ้นมันไม่สามารถพูดเป็นภาษาได้มันได้แค่ตามรู้ตามดูมันเห็นเป็นขณะทุกอย่างมันเป็นขณะหมดเลยค่ะมันเป็นขณะไม่ว่าจะจับช้อนจับสิ่งต่างๆเนี่ยมันรู้มันเห็นทุกขณะแต่มันเข้าไปแทรกแซงไม่ได้เพราะมันเป็นอารมณ์ของปรมัตถ์มันเข้าไปแทรกแซงไม่ได้แล้วเกิดดับยังไงพอใจไม่พอใจข้าวคำหนึ่งค่ะพอใจไม่พอใจก็เกิดขึ้นเองเกิดดับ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 สลับกันอยู่อย่างนั้นน่ะข้าวคำหนึ่งนะคะแม้เราจะรู้กันแล้วว่ารสชาติมันพอใจล่ะรสชาติ แต่ความพอใจไม่พอใจเข้าเป็นธรรมชาติก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับของเขาเองเลยไอ้ความคิดก็มันก็เกิดดับของมันเองมันแยกถ้าเห็นความเป็นขณะอย่างต่อเนื่องนะคะขณะคืออารมณ์ปรมัตถ์อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะแยกให้เห็นทั้งหมดเลยแยกขันธ์ห้าทั้งหมดเลยว่าการทำงานของขันธ์ห้าเนี่ยมีอะไรบ้างมีกันยังไงมันเป็นยังไงมันเกิดดับกันยังไงมันเห็นความขณะเป็นยังไงในขณะนั้นมันไม่มีผู้หญิงผู้ชายไม่มีคนไม่มีสัตว์ มันไม่ได้เป็นอะไรเลยสักอย่างไอ้ความว่างมันก็อยู่ส่วนว่างไอ้รู้ก็ทำหน้าที่รู้ไอ้คิดก็ทำหน้าที่คิดไปอะไอ้สังขารปรุงแต่งก็ทางขันมันก็มีหน้าที่ทำอย่างนี้มันก็ทำของมันไปอะแล้วเราอยู่ไหนล่ะมันหาเราไม่เจอเมื่อเข้าอารมณ์ปรมัตถ์จริงๆมันหาเราไม่เจอหรอกค่ะเนาะมันหาตัวเองไม่เจอเลยเรามันไม่เคยมีเลยด้วยซ้ำไปเนาะเนี่ยแต่มันเข้ามาลักษณะนี้น่ะนะพอแล้วมันก็ดับตัวของมันลง พอมันดับตัวมันของมันลงเนี่ยเราก็จะทวนละมันเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันเข้าใจกระบวนการของขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ยแต่ขนาดมาถึงตรงนี้ก็ยังถามว่าเราเราเห็นอะไรมันเป็นอะไรไหมก็ยังไม่เป็นอีกกระบวนการเขาก็ยังเดินต่อไปของเขาไปเรื่อยๆจนมันถึงธรรมชาติจริงๆคือมันไม่ปรุงเลยค่ะมันไม่ได้ไปไม่มาคือตามันกระทบอยู่เนี่ยมันยืนอยู่เนี่ยตามันกระทบปุ๊บมันเห็นตามจริงเนี่ยแต่มันไม่ปรุง คำว่าไม่ปรุงคือมันไม่เข้าไปข้องมันไม่เข้าไปข้องในสิ่งที่มันกระทบที่มันเห็นอันเนี้ยคือมันไม่เข้ามันสามารถทุกอย่างบนโลกใบนี้เราหยิบใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นสามีภรรยาลูกเนี่ยมันมีหมดเลยค่ะแต่ใจที่มันจะไปคล้องน่ะมันไม่มีไม่มีไม่มีเลยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือไม่มี ขณะที่พูดแบะหรือว่ากำลังพูดอยู่เนี่ยนะคะกำลังพูดอยู่เนี่ยมันจะเห็นกระบวนการของสังขารปรุงแต่งทั้งหมดแต่มันไม่ได้บอกว่านั่นคือเกิดนี่คือดับนะนี่คือผู้รู้นี่คือผู้ดูนะมันไม่มีหรอกค่ะแต่มันจะเห็นความเป็นของธรรมชาติที่มันพูดอยู่เนี่ยที่มันปรุงแต่งที่พูดให้ทุกคนฟังนี่ก็คือขณะนี้มันปรุงแต่งอยู่เห็นอยู่ว่านี่คือสังขารนะคะ มันรับรู้ทุกอย่างแหละแต่มันก็สลายไปมันไม่มีผู้ยึดถือครองพูดแล้วก็หายไปไอ้การเกิดดับที่เป็นขณะน่ะค่ะมันเห็นมันเข้าใจทั้งหมดแล้วอย่างเงี้ยเราจะไปตามดูตามรู้ถ้าตามดูตามรู้ใครตามดูตามรู้ก็ตัวตนน่ะค่ะตามดูตามรู้อยู่ในเมื่อตัวตนตามดูตามรู้อยู่เราจะพ้นออกจากสมมุติได้ยังไงคะมันพ้นออกไม่ได้
มันพ้นออกไม่ได้แล้วยิ่งเราเอาเราเชื่อยิ่งเราเชื่อตำราเลยนะคะเอาพูดจริงๆอะถ้าเรายังเชื่อในตำราอยู่มันยังเชื่อว่าสิ่งนั้นมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้ไม่มีอยู่เนี่ย มันก็ยังอยู่ในสมมุติทั้งหมดอะเพราะมันคือสังขารปรุงแต่งแม้จะเข้าไปเห็นความละเอียดของการเกิดดับที่มันยิบแต่คือความละเอียดเนี่ยความละเอียดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เห็นว่ามันยึดไม่ได้มันไม่ใช่เรามันจะไม่ปรุงเลยว่าอะไรเกิดอะไรดับมันก็ไม่ปรุงแต่มันจะเห็นสภาพยิบคือการดับไปอย่างละเอียดเนี่ยนะมันก็ไม่มีชื่อให้ด้วย มันไม่ปรุงแต่งว่าเป็นอะไรแต่เห็นแต่การดับไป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 นะของสังขารเนี่ยแต่อะไรมันก็ไม่ได้บอกว่าถ้าอยู่ในอารมณ์ปรมัตถ์จริงๆมันไม่ได้บอกหรอกว่าอันนั้นเกิดดับอันนี้เกิดดับฉันเกิดนะเธอเกิดฉันดับเธอเกิดฉันดับมันไม่มีจะเอาตัวไหนมามีอะคะมันไม่มีมันเห็นแต่ธรรมชาติทำงานถ้าบอกว่าธรรมชาติทำงานไอ้ความคิดเป็นของเราอันนี้ความคิดมันก็ไม่ใช่เราอยู่แล้วมันเห็นอยู่แล้วความคิดไม่ใช่เรา นะไอ้ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่เราเพราะความรู้นะคะ มันต้องเห็นสภาพของเขา เห็นสภาพของธรรมเนี่ยธรรมชาติทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่เรา มันต้องเห็น มันต้องแจ้งด้วยแจ้งด้วยตนเองค่ะว่ามันไม่ใช่เรายังไง สภาพมันเป็นแบบไหน เนี่ย ถ้าเรารู้แจ้งขนาดนี้แล้วเรารู้แจ้งมันไม่ใช่เรานะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นธรรมชาติมันปรุงแต่งทั้งหมดทั้งมวลคราวเนี้ยพอมันกระทบอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ไปเพ่งโทษคนอื่นมันไม่ได้ไปมองคนอื่นนะมันเห็นสภาพตัวเองมันเข้ามาดูใจตัวเองนะก่อนหน้านี้คือมันเข้ามาดูใจตัวเองพอมันดูใจตัวเองปุ๊บเนี่ยถ้าการกระทบปุ๊บอะมันเห็นการสลัดคืนของอารมณ์ปุ๊บดับปั๊บดับอยู่ข้างนอกทุกไม่มีที่ตั้งมันก็ไม่ได้บอกว่าเนี่ยฉันคือทุกข์หรือว่าฉันคือสุขนะมันก็ไม่ได้บอกแต่มันเห็นแค่อาการสลัดคืนโดยธรรมชาติโดยมันไม่ได้บอกว่าเป็นทุกข์หรือเป็นสุขมันไม่ได้บอกแล้วมันก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นเราด้วยแต่มันเห็นสภาพสลัดคืนสภาพไหนก็สภาพนั้นไม่ใช่เราจนมันพัฒนามาเรื่อยๆน่ะมันถึงเห็นตามจริงบังคับบัญชาไม่ได้เกิดยังไงก็อย่างนั้นเห็นยังไงก็อย่างนั้นเห็นไหมคะว่าทำจริงๆอะมันไม่มีชื่อ มันไม่มีชื่อให้เรียก มันไม่มีคนตั้งท่าที่จะเป็นอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าจริงๆแล้วอะมันอยู่ตรงหน้าของทุกคนมันไม่ใช่สิ่งที่ยากเย็นอะไรเลยค่ะพอพพอพูดถึงคำว่านิพพานน่ะหนูสมมุติคำว่านิพพานแล้วกันทุกคนตั้งเป้าอุ๊ยทำไมมันยากทำไมโอ๊ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเพราะว่าไปตั้งมันไว้สูงเกินน่ะค่ะจริงๆมันอยู่ตรงหน้ากับทุกคนน่ะมันไม่เคยไปไหนเลยมันอยู่ต่อหน้าเราเนี่ยมันอยู่ต่อหน้าของทุกคนเลยนะไอ้ที่มันมีปัญหามันมีเรื่องน่ะมันมีเรื่องราวอะเพราะว่าเราไปยึดมันค่ะไปยึดไปยึดว่านี่คือเราความคิดคือเราปรุงแต่งคือเราเห็นละเอียดเห็นหยาบคือเราเนี่ยมันไปยึดไปถือไปครองทั้งหมดเลย ไอ้ตัวเรามันก็เลยมีอยู่อย่างนั้นค่ะจริงๆมันไม่เคยมีเราถ้าเราจะไปยึดขั้นยึดตอนมันก็เป็นในเขาเรียกว่าความองค์ความรู้ค่ะที่เรียนมานั่นคือความรู้นั่นคือความรู้แต่เอาจริงๆน่ะมันไม่ได้อาศัยตรงนั้นเลยแต่มันอาศัยปัญญาที่เข้าถึงพอเข้าถึงคำว่าสมาธิคำว่าสติมันยังไม่เหลือเลยอะค่ะมันไม่ได้ให้ค่าสิ่งเหล่านี้เลย เพราะว่ามันไม่เป็นอะไรเลยสักอย่างสภาพธรรมชาติของเขามันไม่เป็นอะไรเลยแล้วมันไม่ใช่เราด้วยฉะนั้นถ้าบอกว่าตรงเนี้ยมันคือสติก็ไม่ใช่ไอ้ความโล่งว่างเบาเห็นการกระทำมันอันนั้นมันล้วนแต่สังขารปรุงแต่งทั้งหมดเลยถ้าเราไปเห็นสภาพจริงๆของเขามันไม่มีเราแล้วมันไม่เป็นอะไรด้วยใช้สมมุติมาสื่อก็ไม่ได้ด้วยไอ้คำนั้นน่ะ มันไม่สามารถใช้สมมุติมาพูดได้ว่ามันเป็นสภาพแบบไหนแบบใดแบบไหนก็พูดไม่ได้เนี่ยแต่ขณะที่เดินอยู่อะมันใช่มันอาศัยสติในการเดิน
แต่พอถึงฝั่งอะมันก็ไม่ได้อาศัยสติศีลสมาธิมันก็ไม่ได้ใช้ เพราะมันไม่เป็นอะไรเลย ถ้ามันยังมีอยู่ มันก็ยังคล่องอยู่